ยังไงก็ยินดีต้อนรับนะครับในตัวนะครับการบรรยายนะฮะเรื่องวัฒนธรรมนิทรรศการในนามของสตรีนะฮะโดยนะครับมีแกนคลาร์กนะฮะแล้วก็ดำเนินรายการโดยอาจารย์เอกสุดานะฮะสิงหาลำพองก็สิงห์ลำพองการเสวนานี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของโครงการสร้างเสริมความร่วมมือทางวิชาการกับต่างประเทศนะฮะของภาควิชาประวัติศาสตร์ศิลปะคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับก็ผมนะครับอาจารย์ดร.วิภาส ภูริชนนท์นะครับเป็นผู้รับผิดชอบโครงการก่อนที่จะไปถึงทางอาจารย์เอกสุดาแล้วก็อาจารย์มีแก้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับขอความร่วมมือว่ากรุณาปิดไมโครโฟนนะครับถ้าท่านยังไม่ได้ปิดนะฮะถ้าใน Google Meet เราคิดว่าน่าจะปิดอยู่นะครับแล้วก็ทีนี้ระหว่างการบรรยายเนี่ยท่านสามารถที่จะถามคำถามได้นะครับโดยขอกรุณาว่าเก็บเอาไว้นะครับในช่วง Q&A นะฮะก็คือช่วงถามตอบทีหลังนะครับด้วยการยกมือมันจะมีเป็นคล้ายๆกันแบบว่าตัวจุดสำหรับยกมืออยู่นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าส่งคำถามได้นะฮะทางแชทบ็อกซ์นะครับของ Google Meet ส่งมาได้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะยกคำถามของท่านมานะฮะพูดคุยใน Q&A นะครับอีกอันนึงก็คือนะครับถ้าท่านใดฟังอยู่ทาง Facebook Live นะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะครับเป็นคำถามอยู่ในทาง Facebook Live ได้นะครับเดี๋ยวเราจะเอามาทำกับทางอาจารย์ให้นะครับก็สุดท้ายก็คือกิจกรรมนี้นะครับมีการบันทึกเทปเอาไว้นะฮะแล้วก็จะเผยแพร่ต่อนะครับในช่อง YouTube ของภาควิชานะครับต่อไปก็ยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตส่งใหม่ให้ทางอาจารย์เอกสุดานะครับเป็นผู้แนะนำผู้บรรยายวันนี้ครับขอบคุณครับค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์แชมป์อาจารย์วิภาส ภูริชานนท์นะคะก็ตามที่ได้เกริ่นนำเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าหัวข้อการบรรยายครั้งแรกของโครงการในค่ำคืนนี้ของเราคือวัฒนธรรมนิทรรศการในนามของสตรีโดยดร.มีแกน คลาร์กผู้ช่วยศาสตราจารย์ด้านประวัติศาสตร์ศิลปะจากมหาวิทยาลัยซัสเซ็กซ์จากสหราชอาณาจักรนะคะซึ่งตัวหัวข้อบรรยายเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของหนังสือเล่มล่าสุดในชื่อ Fashionability Exhibition Culture and Gender Politics Fair Women ตีพิมพ์ในปีที่แล้วนะคะคศ2020ก็เป็นเกิดจากหนังสือเล่มนี้ก็เกิดจากการทำงานด้านเพศภาวะศึกษาบทบาทของสตรีในวงการศิลปะแล้วก็พิพิธภัณฑ์ในช่วงศตวรรษที่19ของอังกฤษนะคะที่อาจารย์ทำงานด้านนี้มาหลายปีนะคะ The first lecture of our program this evening titled Representing Women in Exhibition Culture given by Dr. Megan Clark, a senior lecturer of art history at the University of Sussex, the UK. This lecture is taken from her latest book entitled Fashionability, Exhibition Culture and Gender Politics, Fair Women. The combination of conferences, guest lectures on women's contribution in the art world during the turn of the century for so many years. การบรรยายของอาจารย์มีแก้นนะคะก็จะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็จะมีการขั้นด้วยการแปลเป็นภาษาไทยโดยคุณอีฟนะคะพิริยาภาพุทธสงครามนะคะ The lecture will be in English, then it will be consecutively translated into Thai by Piriya Pa Phutta Songkram, our interpreter for today. หลังเสร็จสิ้นการบรรยายนะคะก็จะเป็นช่วง Q&A ที่ก็จะเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมเสวนาค่ะทั้งใน Google Meet ตอนนี้แล้วก็ผ่านทาง Facebook Live ของภาควิชาประวัติศาสตร์ศิลปะด้วยค่ะก็ถามส่งคำถามเข้ามาได้ค่ะตลอดช่วงบรรยายแต่ว่าเราจะมาพูดคุยกันในช่วง Q&A ก็ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ The Q&A will follow the lecture and interpretation. We welcome questions from both our participants in Google Meet and our audience via Facebook Live. And now I pass the floor, or in this case, the screen to Megan. Okay. Thank you so much, Eksuda. That's very kind, and it's lovely of you to invite me to speak, and I'm delighted to be here on screen, if not in person. And I hope you can all see. Can you see the images? Is that, Vipash, can you? Yes?
Yeah, good. Okay. So I'll just begin by saying a little bit about exhibition culture and women. So, while women are invariably absent in early institutional histories, they were clearly present in galleries and museums, as you see here. So we might ask, what are they doing there? It is often suggested that Victorian women were frivolous and superficial consumers of art. โอเคสวัสดีทุกท่านนะคะดิฉันมีเกนคลาร์กค่ะก็ขอบคุณมากๆทางอาจารย์ทางศิลปากรนะคะที่เชิญมาเลคเชอร์ในวันนี้ค่ะเดี๋ยวเริ่มต้นกันเลยนะคะเริ่มจากวางหัวข้อในวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องนิทรรศการวัฒนธรรมแล้วก็ผู้หญิงค่ะแน่นอนว่าในช่วงประวัติศาสตร์ศิลป์ในยุคแรกๆเนี่ยผู้หญิงจะไม่ค่อยมีบทบาทสำคัญมากนักใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีบทบาทมากๆเลยในแกลเลอรี่แล้วก็มิวเซียมนะคะหรือพิพิธภัณฑ์ดังที่จะได้เห็นในภาพบนสกรีนเนาะเขามาทำอะไรกันนี่คือคำถามที่หลายๆคนถามเพราะว่าคนชอบคิดว่าผู้หญิงชาวยุควิกตอเรียเนี่ยเป็นคนเหมือนเหลาะแหละและตื้นเขินอย่างเงี้ยค่ะเป็นผู้บริโภคอาร์ตแบบตื้นเขิน Scholars have recently turned our attention to the importance of gender in museums, and Kate Hill argues about this period that women made museums modern, while museums made women modern. And so here I would like to turn to a particular exhibition as a case study of women's multifarious involvement in the art world at the end of the 19th century. แล้วทีนี้พอมันเจอประเด็นแบบนี้ใช่ไหมคะทางนักวิชาการหลายท่านเนี่ยเขาก็ได้ดึงความสนใจเรามาสู่ความสำคัญค่ะของเพศสภาพเนาะในแวดวงพิพิธภัณฑ์ณยุคเวลานั้นค่ะอย่างที่คุณเคทฮิลได้แย้งไว้ว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นส่วนที่ทำให้พิพิธภัณฑ์มีความทันสมัยในขณะที่พิพิธภัณฑ์เองก็ทำให้ผู้หญิงทันสมัยเหมือนกันดังนั้นดิฉันก็เลยอยากที่จะดึงความสนใจนะคะมาสู่เรื่องของนิทรรศการเฉพาะนิทรรศการหนึ่งที่เป็นกรณีศึกษาสำหรับบทบาทความมีการมีส่วนร่วมของผู้หญิงในหลากหลายมิติในโลกศิลปะในช่วงปลายศตวรรษที่19ค่ะ Ironically, this exhibition coincided with something else that emerged during this period, which was the New Woman. Now, the New Woman emerged in novels and plays and cartoons, as you can see here. So we see the symbols of the New Woman. These women are smoking cigarettes, they're wearing masculine dress, and importantly, they're reading. So there are books in both of these images. You can see an attempt to represent intellectual women. So scholars have tended to see the exhibition Fair Women, with its display of historical portraits, as an attempt to return to earlier models of female behavior, a slap in the face for the New Woman. ความน่าประหลาดอย่างหนึ่งนะคะก็คือนิทรรศการ Fair Women ที่เราจะคุยกันในวันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นพร้อมๆกับการปรากฏขึ้นนะคะของแนวคิดเรื่อง New Woman นะคะในนิยายในบทละครเวทีแล้วก็ในการ์ตูนล้อเลียนต่างๆด้วยซึ่งเราจะได้เห็นบนภาพว่าเนี่ยผู้หญิงเขาจะมีภาพผู้หญิงสูบบุหรี่นะคะหรือว่าแต่งตัวเหมือนผู้ชายบ้างก็มีซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้นักวิชาการเนี่ยมองว่านิทรรศการ Fair Women เนี่ยที่มีการนำเสนอภาพเหมือนนะคะรูปเหมือนในยุคสมัยเก่าเนี่ยเป็นความพยายามที่จะกลับไปสู่ต้นแบบพฤติกรรมสตรีที่ดีนะคะในยุคนั้นค่ะ The exhibition was tremendously popular. It opened in 1894 at the Grafton Galleries in London, and it included both historical and contemporary portraits of women, as well as decorative objects such as fans and jewelry. It garnered extensive reviews in the press, and it's an example of an early blockbuster exhibition. It was organized by a committee of women and opened to great fanfare in the Grafton Galleries, which had just opened on Bond Street, and I show you off Bond Street, and I show you them here. แล้วก็ในนิทรรศการที่ดิฉันพูดไปเมื่อกี้นะคะคือ Fair Women เนี่ยคือเขาเป็นนิทรรศการที่เริ่มต้นขึ้นในปี 1894 ค่ะแล้วก็ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามเลยทีเดียวเปิดตัวที่ Grafton Galleries ในกรุงลอนดอนนะคะ Fair Women เนี่ยก็จะมีรูปเหมือนนะคะทั้งของยุคอดีตนะคะแล้วก็ในยุคสมัยนั้นด้วยเนี่ยรวมไปถึงบรรดาของตกแต่งทั้งหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นของชิ้นเล็กๆนะคะพัดเสื้อผ้าแล้วก็จิวเวลรี่หรือเครื่องประดับด้วยแล้วนิทรรศการนี้เนี่ยก็ได้รับเสียงตอบรับอย่างดีมากเลยนะคะจากสื่อแล้วก็ผู้
ผู้คนที่มาเข้าชมค่ะเป็นตัวอย่างที่ดีมากของนิทรรศการที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่งซึ่งเราจัดตั้งนิทรรศการนี้ขึ้นมาเนี่ยโดยคณะกรรมการที่เป็นผู้หญิงนะคะทั้งหมดแล้วก็เปิดตัวอย่างเอิกเกริกเลยค่ะที่Grafton Gallery ที่ถนนบอนสตรีทบนภาพที่แสดงให้เห็นบนสกรีนนะคะ Fair Women opened in May for the summer season and mimicked the Lone exhibition model. And when you entered the first room, the octagon room, which I showed you in the maps before, you saw the early portion of the exhibition, which included over 200 paintings and sculptures, as well as over 600 miniatures and decorative objects. And in the early portion, amongst the works that you saw in the first room, you saw Lorenzo Lotto's portrait of a woman inspired by Lucretia, which is now in the National Gallery on the left, and on the right, Hans Holbein's Christina of Denmark, Duchess of Milan, which is also now in the National Gallery in London. ก็ตัวนิทรรศการนี้นะคะเปิดตัวขึ้นในวันที่12เดือนพฤษภาคมค่ะเป็นช่วงฤดูร้อนแล้วก็เป็นนิทรรศการที่ทำขึ้นมาเรียนแบบเนาะรูปแบบนิทรรศการที่เรายืมชิ้นส่วนของที่มาจัดแสดงนั่นแหละแล้วก็ Grafton Gallery เนี่ยตอนนั้นเพิ่งเปิดตัวนะคะในปีก่อนหน้านั้นเองแล้วก็กลายเป็นสถานที่สำหรับนิทรรศการชั่วคราวแล้วก็ความบันเทิงรูปแบบอื่นๆด้วยเช่นกันค่ะพอเราเข้าไปใน Grafton Galleries นะคะก็คือภาพที่แสดงให้เห็นก่อนหน้านี้เนี่ย layout มันก็คือว่าเข้าไปในห้องแรกเราจะเรียกว่า Octagon Gallery ค่ะในแกลเลอรี่นี้เนี่ยก็จะมีภาพกว่า200ภาพนะคะแล้วก็มีประติมากรรมด้วยนอกจากนั้นยังมีภาพขนาดเล็กอีกกว่า600ชิ้นนะคะรวมของประดับตกแต่งต่างๆด้วยห้องแรกเนี่ยมีภาพจากจิตรกรชั้นครูค่ะแล้วก็งานศิลปะในยุคสมัยเก่าเนาะคนก็จะเริ่มต้นด้วยการเห็นภาพ Portrait of a Woman Inspired by Lucretia นะคะของ Lorenzo Lotto แล้วก็จะมีภาพของโฮไบด้วยค่ะชื่อ Christiana of Denmark ตอนนี้อยู่ National Gallery ที่ลอนดอนค่ะ In the second room, there were, or the music room or large gallery, there were works by Peter Lely, Rubens, Rembrandt, and Van Dyck, but the majority were 18th century works such as this portrait by Reynolds of Georgina, Duchess of Devonshire, as well as a portrait by Reynolds of Mrs. Siddons as the Tragic Muse, which you see on your right. แล้วก็พอเข้าไปในห้องที่2นะคะเขาจะเรียกมันว่าห้อง Music Room หรือว่า Large Gallery ค่ะผู้ชมเนี่ยเขาก็จะได้เข้าไปดูงานยุคแรกเริ่มนะคะของจิตรกรอย่างเช่น Peter Lely, Rembrandt, Rubens แล้วก็ Van Dyck เนาะแต่ว่างานส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นงานยุคศตวรรษที่18ค่ะหลายๆชิ้นเนี่ยก็อาจจะผู้ชมอาจจะเคยเห็นไปแล้วนะคะในงานนิทรรศการครั้งอื่นๆเนาะแต่ว่าภาพที่เรามาจัดแสดงก็จะมีอย่างเช่นภาพนี้ค่ะ Duchess of Devonshire นะคะของพร้อมๆกับงานชิ้นอื่นๆของคุณด้วยค่ะก็คือชื่อว่า Mrs. Siddons as the Tragic Muse. In the next room, there were royal portraits, as well as more 18th century portraits. But as you moved around the room, you eventually encountered the portrait on the left by Thomas Lawrence. And then this was followed by a work by the Pre-Raphaelite artist Dante Gabriele Rossetti of Veronica Veronese. So you sort of leapt 80 years rather, into the late 19th century. แล้วก็หลังจากนั้นพอเข้าไปในห้องอีกห้องหนึ่งนะคะห้องต่อไปเรียกว่า Center Room หรือว่า Middle Gallery ค่ะก็จะเริ่มต้นด้วยเหมือนเป็นภาพเหมือนของคนในราชวงศ์เนาะ3ภาพด้วยกันนะคะตามมาด้วยชิ้นงานในศตวรรษที่18อีก20ชิ้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยพอคนที่เขาเข้าไปในงานจัดแสดงเนี้ยเดินไปรอบๆแล้วเนี่ยคุณจะพบว่าเราค่อยๆเคลื่อนย้ายจากช่วงเวลาเนาะเราก็จะมาพบกับงานของ Thomas Lawrence ค่ะชื่อ Miss Georgina Lennox ทางซ้ายมือนะคะแล้วก็ตามมาด้วยงานยุคก่อน Raphaelite เนี่ยก็คือของชิ้นงานของ Dante Gabriele Rossetti ค่ะชื่อ Veronica Veronese นะคะจะเห็นได้ว่าเรามีการเคลื่อนย้ายในช่วงเวลาละจากศตวรรษที่18เคลื่อนเข้าไปในช่วงศตวรรษที่19ค่ะ Also included in the modern portraits were portraits by Royal Academicians, including this portrait of Evelyn Tennant, who is by this point a photographer, by John Everett Millais, and on the right a portrait of the actress Lily Langtry by George Frederick Watts. แล้วก็พอเข้าไปข้างในอีกนิดนึงนะคะก็จะเจอชิ้นงานบางชิ้นนะคะของสมาชิกของ Royal Academy of Art เนาะซึ่งรวมไปถึงงานของ Sir John Everett Millais นะคะชื่อ Evelyn Tennant นะคะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นงานของคุณ George Frederick ค่ะชื่อว่า Lily Langtry นะคะ
there were also allegorical works or neoclassical paintings, such as by the president of the Royal Academy, Frederick Leighton, Verena of Tanagra, and Lawrence Almatadama's painting of Cleopatra. แล้วก็จะมีงานของชิ้นงานสมัยยุควิกตอเรียนด้วยนะคะเป็นรูปเหมือนกันนี่แหละแล้วก็เป็นงานแนวอุปมาณิทัศน์แล้วก็นีโอคลาสสิกด้วยของที่เป็นภาพของผู้หญิงนะคะอย่างเช่นChristiana of Tanagra นะคะโดยประธานของ Royal Academy of Art คุณ Frederick Leighton แล้วก็งานชื่อ Cleopatra โดยเป็นงานของคุณ Alma Tadema ค่ะ Also included were examples of the new bravura style of portraiture, exemplified by John Singer Sargent's painting of the actress Ellen Terry as Lady Macbeth, which I show you on the left, and Giovanni Boldini's portrait of the art writer Gertrude Blood of 1894 on the right. นอกจากนั้นนะคะพอเดินไปรอบห้องแล้วเนี่ยก็จะเจอตัวอย่างของงานที่เหมือนมีความกล้าหาญมากขึ้นมีความแบบว่าใช้สีที่รุนแรงขึ้นเนี่ยก็จะมีอย่างเช่นงานของคุณจอห์นซิงเกอร์เซอร์เจนนะคะแล้วก็งานของโจวานนีโบดินีค่ะทางซ้ายมือจะเป็นงานชื่อEllen Terry as Lady Macbeth นะคะแล้วก็ทางขวามือก็คืองานชื่อ Gertrude Elizabeth ค่ะจะเห็นว่ามีความโดดเด่นขึ้นมาThere were also in the end gallery smaller works, and I show you an example here of one by Violet Manners, and on the right a portrait of the actress Sarah Bernhardt. แล้วก็ยังจะมีงานนะคะในการจัดแสดงในห้อง End Gallery เนี่ยก็จะมีงานของคุณ Violet Manners นะคะชื่อ Nora Mary Magdalene นะคะ Lindsay แล้วก็มีงานของคุณ Walter Spindler ค่ะชื่อภาพว่า Sarah Bernhardt ทางขวามือด้วยDecorative objects included a sedan chair loaned by Queen Victoria and also all sorts of other objects in cases, including this very fashionable object that had been loaned and just produced at Tiffany's, which had just opened on Bond Street, these gold opera glasses on the right.นอกจากพวกภาพที่จัดแสดงแล้วนะคะก็ยังจะมีของประดับตกแต่งต่างๆนะคะที่เรายืมมาเพื่อจัดแสดงในงานเทศกาลชื่อครั้งนี้นะคะ Fair Women ก็จะมีเก้าอี้นะคะเป็นซีดานแชร์แบบนี้ค่ะอันนี้ก็ยืมมาเหมือนกันนอกจากนั้นก็ยังมีตัวกล้องส่องทางไกลอันนี้ด้วยนะคะซึ่งประดับตกแต่งแล้วก็เราใช้ของ Tiffany & Co อันนี้ก็ยืมมาเหมือนกัน As a loan exhibition then Fair Women was following the model of Royal Academy loan exhibitions, and you see an example of one here, a private view at the Old Masters exhibition, where you can see important figures in the Royal Academy, such as President Leighton, who's in the center, holding a catalogue, but also wealthy industrialists and members of the aristocracy.เนื่องจากว่า Fair Women เนี่ยเป็นนิทรรศการที่เรายืมสิ่งของมาจัดแสดงเนี่ยนะคะแล้วมันก็เป็นไปตามต้นแบบของ Royal Academy of Art ที่เขาก็ทำแบบนี้เหมือนกันค่ะแล้วก็ภาพที่จัดแสดงบนสกรีนตอนนี้นะคะก็คือภาพที่เราเป็น private view นะคะเข้ามาดูโดยเฉพาะกลุ่มเนี่ยของ Royal Academy of Art ซึ่งตรงกลางเนี่ยเราจะเห็นประธานของ Academy of Art ตอนนั้นก็คือ President Leighton เนาะแล้วก็รวมไปถึงบุคคลสำคัญในแวดวงศิลปะต่างๆนะคะนอกจากนั้นก็ยังมีนักอุตสาหกรรมที่มีความร่ำรวยนอกจากนั้นก็จะยังมีสมาชิกของกลุ่มชนชั้นสูงด้วยค่ะ So Fair Women differed from this model because it opened in May, so it was competing with the RA Summer Exhibition. But this didn't prove a problem. It was so popular that it was extended until December, and the overall takings during the run of the show was £8,000, which is the equivalent of about £750,000 today.So the Fair Women exhibition was extraordinarily successful. ทีนี้เนี่ยในนิทรรศการ Fair Women เนี่ยแตกต่างจากโมเดลทั่วดั้งเดิมนิดนึงตรงที่ว่ามันเปิดตัวในเดือนพฤษภาคมนะคะดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่แข่งขันกับนิทรรศการ RA Summer เลยแหละชนกันพอดีทีนี้ปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาเลยค่ะนิทรรศการ Fair Women เนี่ยได้รับความนิยมมากๆจนต้องยืดจากช่วงฤดูใบไม้ร่วงไปจนถึงเดือนธันวาคมเลยนะคะแล้วก็ทำให้เราได้เห็นรายรับนะคะจำนวนมากเลยระหว่างที่จัดนิทรรศการนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ 8,000 ปอนด์ในยุคนั้นหรือ3/4 ล้านในยุคนี้ค่ะก็เป็นนิทรรศการที่ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามเลย Interestingly, it was organized by 19 women. So it had a committee of 19 women, and you can see two of them here, Harriet Wantage, who had
gained renown as a philanthropist and benefactor who's in the middle with a red shawl, just Leighton, and on the left, Violet Manners, who is an artist, with her back to us holding a child by her hand. ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเทศกาลครั้งนี้จัดโดยผู้หญิงค่ะคณะกรรมการจัดงานเป็นผู้หญิง19คนด้วยกันนะคะแล้วก็ในภาพนี้เนี่ยจะเห็น2คนในกลุ่มคณะกรรมการนั้นก็คือ Harriet Sarah Vantage นะคะเขาจะใส่เป็นเหมือนเสื้อคลุมผ้าคลุมมีผ้าคลุมสีแดงอยู่เนาะอยู่ข้างๆPresident Leighton ของ Royal Academy of Art แล้วก็จะมีคุณ Violet Manners ด้วยนะคะท่านนี้เป็นนักสะสมแล้วก็เป็นศิลปินเองด้วยค่ะจะเห็นว่าท่านอุ้มเด็กอยู่นะคะในภาพIn the press, the show had numerous positive reviews saying that it was a wonderful exhibition. And the catalogue made clear that the pictures included women who were more celebrated for their historical interest, their influence, or their wit than their beauty. So this was thinking about women as historical exemplars.แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้นิทรรศการนี้เนี่ยเป็นที่น่าจดจำนะคะก็คือว่าได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆเลยค่ะจากทางสื่อไม่ว่าจะเป็นในสื่อในข่าวนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีเสียงชื่นชมในเรื่องของแคตตาล็อกด้วยที่จัดทำขึ้นมาแล้วสามารถสร้างนิยามของผู้หญิงยุคใหม่ขึ้นมาได้นะคะว่าไม่ได้เป็นแค่เรื่องของความงดงามภายนอกเท่านั้นนะคะแต่ว่าเน้นในเรื่องของความสนใจในประวัติศาสตร์ของเขาอิทธิพลของเขาแล้วก็ความเฉลียวฉลาดของเขาค่ะHowever, not all reviews were positive, and certainly this cartoon from Moonshine mocks the variety of attributes and stereotypes of contemporary women. So you can see a gallery of differing physiognomies, including long noses and large smiles. But it does include the intellectual woman.แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะแม้จะมีหลายคนที่ออกมาชื่นชมเนาะว่ามีการกระตุ้นให้เกิดความสนใจในเรื่องที่มากไปกว่ารูปลักษณ์ภายนอกแต่ก็มีนักวิจารณ์บางคนนะคะที่เขาออกมาล้อเลียนนะคะก็เลยทำวาดเป็นเหมือนการ์ตูนล้อเลียนอย่างที่เห็นในสกรีนเนาะว่าเป็นลักษณะของผู้หญิงยุคนั้นอย่างเนี้ยอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นภาพจากนิตยสารชื่อมูนชัยค่ะแล้วก็ภาพเนี้ยก็คือเหมือนพุ่งเป้าไปที่ลักษณะโดยที่เหมารวมของผู้หญิงในสมัยนั้นนะโฉมหน้าของผู้หญิงในสมัยนั้นว่าจะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะก็คือสันจมูกยาวนะคะยิ้มกว้างๆอย่างเงี้ยแล้วก็สิ่งที่นอกเหนือไปจากภาพที่เราเห็นเนี่ยก็คือว่ามีการเริ่มพูดคุยกันถึงความมันสมองและชาวปัญญาของผู้หญิงในยุคนั้นด้วยค่ะ Here the illustrator makes a crucial link between the fair woman and the intelligent woman. Although mocking, it confirms the existence of the new woman. And this is an image on the right from Punch of that year. And you can see again, she's wearing spectacles.And she's reading a book, as is the woman in the cartoon on the bottom right. So in poking fun at the superficiality of women was the illustrator for Moonshine, revealing something else about women's interest in the show. ก็ถึงแม้ว่านะคะคนที่เขาวาดภาพการ์ตูนตัวนี้ออกมาเนี่ยเขาอาจจะได้สิ่งที่เขาทำนอกจากจะล้อเลียนแล้วเนี่ยปรากฏว่าเขายังได้สร้างความเชื่อมโยงอีกค่ะระหว่างนิทรรศการ Fair Women นะคะแล้วก็ภาพลักษณ์ของผู้หญิงที่มีสมองมีปัญญาเนาะถึงแม้ว่าจะมาในเชิงล้อเลียนก็ตามทีค่ะมันยังเหมือนเป็นการคอนเฟิร์มการมีอยู่ของ New Woman นะคะแล้วก็โดยใช้วิธีการล้อเลียนภาพของผู้หญิงที่เห็นได้บ่อยๆอย่างภาพนี้ก็จะเห็นในนิตยสาร Punch เนาะทางขวามือค่ะซึ่งปีนั้นเนี่ยเขาก็จะวาดภาพเหมือนเป็นผู้ล้อเลียนผู้หญิงว่ากำลังอ่านหนังสืออยู่มือนึงถือกุญแจมือนึงอ่านหนังสือนะคะแล้วก็เหมือนเป็นการแสดงให้เห็นถึงความตื้นเขินของผู้หญิงค่ะแล้วก็แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องถามคำถามว่าคนที่วาดภาพนี้ในนิตยสารมูนชัยเนี่ยกำลังแสดงถึงบางสิ่งที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงหรือความสนใจของผู้หญิงในยุคนั้นด้วยหรือเปล่า Another critic belittled the show, describing the objects in it feminine weapons.But in so doing, he was perhaps revealing an anxiety about women's authority in these cultural spaces. And I show you here an example of a men's club with imperial weapons on the wall.
แล้วก็มีนักวิจารณ์อีกคนนึงนะคะที่เขาก็ออกมาเหมือนกับว่าวิพากษ์วิจารณ์ผู้หญิงยุคนั้นเหมือนกันโดยที่เรียกว่าเนี่ยมันเป็นเหมือนอาวุธแบบผู้หญิงก็เรียกอ็อบเจกต์ที่นำมาจัดแสดงว่าเป็นอาวุธแบบผู้หญิงนะคะเหมือนกับดูถูกนิดนึงแล้วก็เขาทางดิฉันก็เลยเลือกภาพนี้มานะคะเพื่อจัดแสดงให้เห็นว่านี้เป็นภาพที่ตัดกันเลยของผู้ชายนี่คือภาพจาก Gentleman's Club หรือว่าภาพของสมาคมสำหรับบุรุษยุคนั้นนะคะบนผนังเนี่ยเราจะเห็นว่ามีอาวุธแบบผู้ชายอาวุธที่แสดงถึงสงครามความขัดแย้งของจักรวรรดิจัดแสดงอยู่ค่ะ So now I'm going to turn to some of the modern portraits in the show, which I think offer a provocative counterpoint to the sort of supposedly circumscribed definitions of fair women espoused by the curators. So Lily Langtry has been identified as a kind of professional beauty. She was painted by numerous artists, including Watts, as you see here, and her photograph appeared everywhere. In the portrait, she is shown in this kind of demure outfit with a black hat, but she appeared elsewhere in many photographs, including in this image as Cleopatra. I'm sorry, I didn't pause. I'll stop there. แล้วก็ทีนี้ก็จะหันมาดูนะคะว่าภาพในยุคนั้นเนี่ยเวลาผู้หญิงที่เขาเป็นต้นแบบเนี่ยออกมาในรูปแบบไหนกันบ้างเนาะก็จะหันมาดูในเรื่องของต้นแบบจริงๆนะคะที่ไม่ใช่แค่เป็นการ์ตูนเหมือนเมื่อกี้เนาะมันคือการแสดงภาพที่สอดประสานหรือสอดคล้องไปนะคะเพื่อที่จะท้าทายนิยามที่ควรจะจำกัดกรอบให้ว่า fair woman เนี่ยนิทรรศการนี้แล้วก็ความหมายของมันเนี่ยที่พันธรักษ์นำมาใช้เนี่ยมันควรจะหมายความว่ายังไงภาพที่ดิฉันนำมาแสดงตรงนี้นะคะคือลิลลี่แลงทรีค่ะเขาเป็นเหมือนคนที่เป็นนางแบบละกันเนาะในยุคนั้นนะคะใช้ความงามเป็นอาชีพแล้วก็เป็นแบบให้กับศิลปินหลายๆท่านเลยนะคะที่โด่งดังที่หลักๆเลยก็คืออย่างภาพนี้เป็นผลงานของจอร์จเฟรดริกวัตส์นะคะแล้วก็เขาก็ยังเป็นแบบทั้งภาพถ่ายแล้วก็ภาพเหมือนบุคคลด้วยในภาพนี้เนี่ยจะเห็นว่าเขาสวมชุดดำนะคะคือเสื้อผ้าเนี่ยดูแบบมืดมนนิดนึงดูไม่มีชีวิตชีวาเท่าไหร่ดูเคร่งขรึมนะคะSo here is an example of her as Cleopatra from Shakespeare's Antony and Cleopatra. แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นภาพของเขานะคะที่เป็นภาพของคนเดียวกันนี่แหละแต่เป็นภาพที่เขาใส่ชุดเป็นคลีโอพัตรานะคะจากบทประพันธ์ของเชคสเปียร์เรื่อง Antony and Cleopatra ค่ะ Pear's Soap, for which Langtry was basically effectively a kind of brand ambassador, produced a lavishly illustrated magazine, essentially a catalogue with advertisements to coincide with the show. แล้วก็ทีนี้เนี่ยคุณแลงลี่ท่านนี้เนี่ยนะคะพอดีว่าคุณแลงทรีเนาะเขาเป็นเหมือนทูตของแบรนด์แพรโซฟด้วยนะคะทีนี้ทางแบรนด์เนี่ยเขาก็เลยเหมือนจัดทำนิตยสารที่มีภาพประกอบแบบหรูหราเลยเพื่อที่จะนำมาเหมือนกับเป็นประกอบกับแคตตาล็อกมาออกมาพร้อมกับนิทรรศการค่ะSarah Bernhardt, also an actress, was similarly much painted and photographed, and here you see her in a portrait by Walter Spindler from the exhibition. แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะที่เป็นแบบที่โด่งดังมากในยุคนั้นเลยอีกท่านหนึ่งก็คือคุณซาร่าเบิร์นฮาร์ทนะคะก็เป็นอีกเป็นนักแสดงนะคะที่เป็นแบบไปทางภาพวาดและภาพถ่ายเหมือนกันนะคะในยุคที่มีการเปลี่ยนถ่ายเข้าสู่ศตวรรษใหม่ทีนี้เนี่ยภาพเหมือนอันนี้ก็คือจะเป็นภาพเหมือนของเขาที่วาดโดยสปินเลอร์นะคะจะเป็นภาพด้านข้างเนาะShe appeared likewise in many paintings as well as in popular culture. And I show you here an image of her from the Illustrated London News, and on the right from a poster by Muka of her from also a performance by Victorienne Sardou as Gismonda. แล้วก็ท่านนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่สำคัญมากนะคะในเรื่องของความเคลื่อนไหวในเรื่องวัฒนธรรมสมัยนิยมเนาะเพราะว่าเราจะได้เห็นภาพเขาอีกบ่อยๆเลยในสถานที่หลากหลายนะคะอันนี้ตรงกลางก็จะเป็นภาพที่ปรากฏที่ลอนดอนค่ะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีภาพร่างทางขวามือด้วยนะคะที่เป็นภาพของเขาในเสื้อผ้านะคะแล้วก็เป็นภาพอีกภาพหนึ่งที่ป๊อปปูล่ามากๆเลยเราเห็นบ่อยค่ะAlso much photographed, she was a cosmopolitan figure with repeated trips to the United States, as well as Russia and South America, and she did a world tour. And here you see her in two other photographs of the period in costume, and then on the right, I think, as a new woman.
แล้วก็ท่านนี้เองเนี่ยเขาก็แบบโด่งดังมากใช่ไหมคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลระดับโลกเลยก็คือปรากฏตัวไปทั่วโลกค่ะมีการเดินทางไปอเมริกาหลายครั้งนะคะรวมไปถึงที่รัสเซียแล้วก็เซาท์อเมริกาด้วยค่ะนอกจากนั้นเนี่ยก็ในปี 1891 เนี่ยเขาก็ได้เดินทางนะคะมี World Tour ด้วยไปจนถึงปี 1893 ก็จะแสดงให้เห็นว่าความเป็นหญิงของเขาแล้วก็บทบาทของเขาเนี่ยมันทวีความสำคัญขึ้นค่ะแล้วก็มีปรากฏตัวใน2แบบนะคะรูปทางซ้ายก็เป็นคอสตูมที่เขาใส่นั่นแหละA third actress who presented this kind of entrepreneurial and financial independent femininity was Ellen Terry, who you see here, portrayed by Sargent as Lady Macbeth. แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะที่มีบทบาทสำคัญมากๆเลยในฐานะที่เป็นแบบให้ทั้งภาพวาดแล้วก็ภาพถ่ายเลยก็คือคุณ Ellen Terry นะคะซึ่งท่านนี้เนี่ยในภาพเนี่ยเขาอยู่ในภาพชื่อ Lady Macbeth นะคะโดยที่มีศิลปินคือ John Singer Sargent ค่ะBy this time, Terry had achieved renown as a Shakespearean performer and was also much photographed, as you see here in this image by Hollier. ถึงยุคนั้นเนี่ยจริงๆแล้วคุณแทร์รี่เขาเป็นเหมือนนักแสดงผลงานของเชคสเปียร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆนะคะแล้วก็มีภาพถ่ายเยอะแยะเลยค่ะอย่างเช่นภาพนี้ที่ถ่ายโดยเฟรดริก ฮอลลียร์นะคะThese actresses also appeared quite literally within the spaces of the gallery at things such as this charity performance, where you can see Terry represented in the bottom left and Bernhardt in the center, so performing within the gallery. แล้วก็หญิงสาวเหล่านี้นะคะสาวงามเหล่านี้เนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญนะคะแล้วก็เขาปรากฏอยู่ทั่วไปในนิทรรศการที่จัดในครั้งนั้นเลยค่ะอย่างเช่นในภาพนี้เราก็จะเห็นคุณแทร์รี่นะคะอยู่ตรงฝั่งซ้ายมือเนาะแล้วก็มีเบอร์นฮาร์ดอยู่ตรงกลางค่ะ Now I'm going to turn lastly to two women who worked within the art world. One is Evelyn Tennant, who I've already shown you this portrait, who had, since it was completed, become a photographer. แล้วก็เดี๋ยวจะหันมาดูนะคะอีก2ผู้หญิงที่มีบทบาทสำคัญค่ะท่านนี้คือ Evelyn Tennant นะคะที่เป็นแบบของภาพนี้ก็หลังจากที่ปล่อยภาพนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยเขาก็มีอาชีพตอนนี้เป็นอาชีพแล้วเป็นช่างภาพค่ะ photographer She painted portraits of eminent male figures such as the poet Robert Browning as well as Gladstone, the Prime Minister, on the right. แล้วก็ภาพที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยนะคะก็จะมีภาพของบุคคลสำคัญอย่างเช่นกวีอย่างโรเบิร์ต บราวนิงนะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมี Prime Minister อย่าง W.E. Gladstone ด้วยค่ะ Her personal album reveals that she created a parallel series of portraits of women, including her sister, the artist, Dorothy Tennant, who you see here. แล้วก็อัลบั้มนะคะจากฝีมือของไมเยอร์เนี่ยยังแสดงให้เราเห็นว่ามันมีเหมือนเป็นชุดภาพถ่ายบุคคลที่คู่ขนานกันไปของผู้หญิงเองด้วยที่มีบทบาทสำคัญเนาะซึ่งสอดคล้องกับต้นแบบในยุคนั้นนะคะหนึ่งในแบบของเขาเนี่ยก็คือน้องสาวของเขาเองค่ะก็คือเป็นศิลปินชื่อ Dorothy Tennant บนภาพที่เห็นตอนนี้ค่ะ There are also women who moved in political circles, such as Mary Chamberlain, who you see on the left and in a portrait on the right by Millet. แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีผู้หญิงนะคะที่มีบทบาทสำคัญอยู่ในแวดวงการเมืองในยุคนั้นด้วยค่ะอย่างคุณท่านนี้นะคะบนภาพทางซ้ายมือคือ Mary Chamberlain นะคะ She also included a series on women who were associated with learning and study.And these included Agnata Frances Butler or Agnata Ramsey, who you see here. นอกจากนั้นนะคะผลงานของ Myers เนี่ยก็ยังรวมถึงภาพถ่ายผู้หญิงที่ในยุคนั้นเนี่ยเป็นนักวิชาการนะคะเป็นนักการศึกษาด้วยค่ะอย่างเช่นบนภาพที่แสดงให้เห็นตอนนี้ก็คือบุคคลชื่อ Agnata Frances Butler นะคะ Who was similarly mocked in Punch because of her intellect and her publication of a book on Herodotus. แล้วก็คนนี้เนี่ยก็ตกเป็นเหยื่อของภาพล้อเลียนเหมือนกันในนิตยสาร Punch ยุคนั้นนะคะว่าอย่างภาพล้อเลียนทางซ้ายก็คือเหมือนเขารอที่จะขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาโดนล้อเลียนนั้นเนื่องมาจากว่าการงานของเขานอกจากนั้นก็ยังมีการทำงานที่
ไม่ค่อยเหมือนในยุคสมัยนั้นจะทำเท่าไหร่คือเขาทำงานในหนังสือตรวจเรื่องหนังสือ Herodotus ด้วยค่ะซึ่งผู้หญิงไม่ทำกัน Another intellectual was Anne Jemima Clough, who was who was a promoter of girls' education and principal of Newnham College. แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะก็คือคุณแอนเจมิมาคลอฟนะคะซึ่งเห็นภาพเนาะทางซ้ายมือแล้วก็ขวามือด้วยนะคะก็คือท่านนี้เนี่ยเป็นผู้สนับสนุนคนสำคัญค่ะของการศึกษาสำหรับผู้หญิง And the woman who followed her, Eleanor Mildred Sidgwick, who also became involved in the promotion of education and also intellectual pursuits within Cambridge. And I show you here this alongside another portrait of her. อีกท่านหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญมากในยุคนั้นอีกคนนะคะก็คือคุณเอเลนอร์มิลดริดซิกวิชนะคะจะเห็นภาพอยู่บนสกรีนเนาะท่านนี้ก็เป็นอีกคนที่สนับสนุนเรื่องการศึกษาสำหรับผู้หญิงแล้วก็โลดแล่นอยู่ในแวดวงวิชาการเหมือนกันค่ะ So this panoply of female sitters present a kind of alternative vision to the punch cartoon of the woman with glasses reading. So grand intellect has a presence in modern culture. ก็กลุ่มสตรีทรงพลังที่เราได้ดูกันตะกี้เนี่ยนะคะที่เป็นต้นแบบของภาพเนี่ยถือว่าเขาได้มอบมุมมองทางเลือกนะให้กับภาพการ์ตูนที่ทำออกมาล้อเลียนผู้หญิงที่ไปงานนิทรรศการ Fair Women นะคะซึ่งในภาพการ์ตูนเหล่านั้นมันจะอยู่ในนิตยสารชื่อ Punch เนาะแล้วก็มันคือวิธีการที่มีการบันทึกนะคะการปรากฏตัวอยู่ของชาวปัญญาหรือสติปัญญาที่ยิ่งใหญ่เนี่ยในวัฒนธรรมสมัยใหม่ที่อยู่ในฝ่ายของผู้หญิงค่ะAnd finally, in this portrait, Gertrude Campbell, who is an art writer, sits on a chair with this self-assured gesture and gaze, but she looks as if she's about to spring into the exhibition. แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะที่ภาพที่แสดงในตอนนี้เนี่ยก็คือภาพของGertrude Campbell นะคะซึ่งเป็นภาพวาดโดยโบดินีเนาะจะแสดงให้เห็นว่าแบบเนี้ยนั่งพิงเก้าอี้อยู่นะคะด้วยท่วงท่ามั่นใจแล้วก็ตาเนี่ยจ้องมาตรงๆที่ผู้วาดเลยค่ะแต่ดูเหมือนเขากำลังจะลุกไปทำอะไรบางอย่าง She was also portrayed by the artist Whistler, and this is it's untraced but an engraving of the painting on the left. But she was also a critic and always in exhibitions herself writing reviews, and you see an example of her on the right, an image of her holding a catalogue in an exhibition. แล้วก็เขาเนื่องจากว่าเขาโด่งดังมากใช่ไหมคะก็จะมีภาพอย่างภาพที่นำมาแสดงตอนนี้เนี่ยก็จะมีศิลปินก็คือคุณวิสเลอร์นะคะแล้วก็คุณแคมเบลเนี่ยเขาเป็นทั้งแบบแล้วยังเป็นนักวิจารณ์เองด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยก็เลยจะด้วยรูปลักษณ์เนี่ยก็คือสวยงามโด่งดังอยู่แล้วนอกจากนั้นก็ยังเขียนนะคะบทความเกี่ยวกับเพนติ้งเกี่ยวกับพอร์เทรตด้วย She also was presented herself in the press as a new woman, and here you see her in a photograph where she wrote alongside an article about cycling in a cycling magazine, and she also wrote an article advocating smoking for women in 1893. แล้วก็คุณแคมเบลท่านนี้เนี่ยนะคะเขาก็เหมือนกับว่าจะจัดแนวทางให้ตัวเองเนี่ยว่าเป็นสตรียุคใหม่นะคะที่ทันสมัยเป็น fashionable new woman เนาะทีนี้เราก็จะเห็นภาพของเขาปรากฏอยู่ตรงนี้นะคะท่านนี้เนี่ยสำคัญตรงที่ว่าเขามีการเขียนบทความด้วยลงนิตยสารนะคะเกี่ยวกับกระตุ้นให้ผู้หญิงอ่ะอยากจะให้ผู้หญิงออกมาปั่นจักรยานได้แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็อยากเขียนบทความในปี1893ให้ผู้หญิงสูบบุหรี่ได้ด้วยค่ะScholars have tended to read the portrait of Campbell as the very icon of the femme fatale because she was involved in a much written about divorce case. However, I think the portrait says a bit more about her collaboration really as a sitter with Boldini because of her cosmopolitan abilities to travel and write and read in Italian and in French, and so she became a very important network provider for Boldini in Paris. ทีนี้ป
ประเด็นก็คือว่านักวิชาการเนี่ยมักจะมองภาพเนี้ยของคุณแคมเบลนะคะที่เป็นผลงานของโบดินีเนี่ยว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นเหมือนไอคอนของแบบแฟมฟาเทลคือเป็นหญิงสาวสวยสังหารเลยอย่างเงี้ยแล้วก็เนื่องมาจากว่าคุณแคมเบลเองเนี่ยเขาก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีความหย่าร้างที่มันเฉาโฉมมากเนาะในยุคนั้นแต่อย่างไรก็ตามนะคะสิ่งที่ดิฉันอยากจะนำเสนอให้ทุกคนเห็นก็คือว่าเราต้องมามองดูพลวัตความสัมพันธ์ระหว่างศิลปินแล้วก็ตัวแบบค่ะเนื่องจากว่าคุณแคมเบลท่านนี้เนี่ยเขาเดินทางเยอะนะคะแล้วก็ฟังพูดอ่านเขียนได้หลายภาษารวมทั้งฝรั่งเศสและอิตาเลียนด้วยเนี่ยก็เลยทำให้เขากลายเป็นสื่อกลางทางวัฒนธรรมให้กับศิลปินคือโบดินีค่ะโดยผ่านตัวเขาเองเนี่ยเขาได้กลายเป็นคนที่มอบเครือข่ายอันประเมินค่าไม่ได้ในลอนดอนให้แก่โบดินีที่อยู่ที่ปารีสค่ะSo to conclude, rather than nostalgic attempts that sought to quash contemporary debates about gender, Fair Women reveals ways in which women were making galleries modern by organizing exhibitions, collecting and writing about objects and exhibitions. And you see here the image of the new woman, which I showed you before. ก็เพื่อสรุปนะคะคืออยากจะบอกว่าสำหรับนิทรรศการ Fair Women เนี่ยแทนที่มันจะเป็นกิจการที่มองว่ากำลังทวินหาอดีตโดยพยายามยุติการโต้แย้งเรื่องเพศในยุคนั้นอย่างเงี้ยจริงๆแล้วนิทรรศการเนี้ยเป็นวิธีหนึ่งที่ผู้หญิงเนี่ยกำลังมีบทบาทนะคะในการที่จะทำให้แกลเลอรี่มันทันสมัยขึ้นโดยการจัดนิทรรศการโดยการสะสมรวบรวมงานศิลปะแล้วก็ยังมีการเขียนถึงวัตถุจัดแสดงและนิทรรศการด้วยค่ะA closer examination of the wider visual field reveals that the exhibition was closely connected through public life and in the press to shifting possibilities for the representation of women. นอกจากนั้นนะคะถ้าหากว่าเรามาดูอย่างละเอียดขึ้นนะคะจากลานสายตาที่มันกว้างขึ้นเนี่ยเราจะเห็นว่านิทรรศการนี้เนี่ยเกี่ยวพันอย่างใกล้ชิดเลยค่ะผ่านชีวิตสาธารณะรวมไปถึงในสื่อต่างๆด้วยนะคะเกี่ยวพันกับอะไรกับการเปลี่ยนแปลงความเป็นไปได้ในการนำเสนอภาพตัวแทนของผู้หญิงค่ะ Modern women actors, artists, and writers were offering alternative visions of the new woman. Thank you. เพราะฉะนั้นนะคะก็นักแสดงศิลปินรวมทั้งนักเขียนที่เป็นผู้หญิงในยุคสมัยใหม่เนี่ยตอนนั้นยุคนั้นเนี่ยเขากำลังนำเสนอนะคะภาพลักษณ์ทางเลือกใหม่ๆสำหรับ New Woman ให้กับเราค่ะขอบคุณมากค่ะOkay, thank you very much for your excellent presentation, and thank you, Kun Eve, too, for your superb translating. So now we go into the Q&A section. Do we have a question yet from our audience? ก็ตอนนี้นะคะจบการบรรยายของอาจารย์มีแก้นแล้วนะคะก็เข้าสู่ช่วง Q&A ค่ะก็ใครมีคำถามก็ยกมือขึ้นถามได้เลยนะคะถ้าใน Google Meet เดี๋ยวโฮสต์ของเราคุณมุกจะเอาคำถามขึ้นมาให้หรือว่าจะอนุญาตให้ถามได้เนาะใช่ไหมคะอาจารย์แชมป์ค่ะถ้าใน Google Meet ก็คือว่าใน Google Meet ก็คือยกมือขึ้นถามได้เลยนะคะหรือถ้าใครไม่สะดวกจะพูดออกไมค์ก็พิมพ์คำถามมาในแชทรวมไปถึงผู้ฟังทาง Facebook Live ด้วยค่ะสามารถยิงคำถามป้อนคำถามเข้ามาได้เลยนะคะได้ทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษนะคะถ้าเป็นภาษาไทยเดี๋ยวเราจะแปลภาษาอังกฤษให้แล้วก็จะแปลภาษาไทยกลับมายังไงต้องมีการแปลอยู่แล้วค่ะมีไหมคะ Okay, we're waiting for the question from our audience if there are any. But if there isn't, maybe I will have to ask you a few questions. Actually, I would love to speak with you in length about this magnificent book of you. I read it, but not yet all of the volume. But you present and you collect all these materials, these interesting materials from the exhibition Fair Women and the other related objects. And what I love is the
the related objects that maybe is not about the fair women, but like caricature or maybe the advertisement that present images of the new woman that you use to analyze the exhibition. But maybe the first question, maybe it's not a question, but rather it's a discussion that the exhibition practice that in the fair women that did it too, that displaying the objects, like you said, that there's fans, jewelries, or maybe the seat and chair that was learned by Queen Victoria. This can help further the perception and understanding for the viewer in reading the portrait, right? But to me, the presentation of that kind of object, the creative object, is kind of it's a gender thing. It's a politics of gender, right? So this is maybe related to gender identification because this is the portrait of women in the fair women exhibition, and then we have these decorative objects. Do you think this is a coincidence or is mean to be read like that? That's a really good question. Do you want your question translated first? Okay. Yeah. Okay. เมื่อกี้นี้นะคะก็คุยกับมีแกนเล็กน้อยนะคะแล้วก็ถามเขาหลังจากที่ได้อ่านหนังสือแล้วก็ฟัง presentation ว่าเราก็ได้เห็นเนาะว่าใน exhibition นะคะนอกเหนือจากที่มีการนำเสนอภาพเหมือนไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายหรือภาพวาดของสตรีนะในงานเทศกาล Fair Women เนี่ยก็ยังจัดไปพร้อมๆกันกับนะมีการจัดแสดงพวกวัตถุเล็กๆน้อยๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัตถุที่ใช้ในการตกแต่งบ้านหรือวัตถุที่มันมา identify กับผู้หญิงอ่ะเช่นพัดเนาะเครื่องประดับแล้วก็พวกวัตถุตกแต่งต่างๆที่ทำจากของมีค่าที่มีการตกแต่งอย่างสวยงามพวกที่มัน elaborated object เนาะก็เลยถามมีแกนว่าคือโอเคแหละว่ามันเป็น exhibition practice อย่างหนึ่งคือมันเป็นการจัดแสดงอย่างหนึ่งที่ช่วยทำให้อ่านหรือว่าผู้ชมเนี่ยเข้าใจภาพเหมือนของบุคคลนั้นๆได้ดียิ่งขึ้นแต่การที่พวก object เหล่านั้นเนี่ยมันถูกเชื่อมโยงกับสตรีเนาะเชื่อมโยงกับ gender ของผู้หญิงเนี่ยมันยิ่งทำให้งานนี้เนี่ยมันมีความเป็น gender politics ยิ่งขึ้นOkay, I already translated in Thai. Thank you very much, Megan. Thank you for your Okay. Thank you. You're very kind, and thank you for your lovely comments and question too. I think it's a really good point, and something I've been thinking around in terms of decorative objects and the representation of them alongside exhibitions, alongside portraits for some time. And it's something that I suppose began during this period, and we see today. So we see contemporary exhibitions, in the National Portrait Gallery, the V&A, the National Gallery does the same thing, show decorative objects alongside paintings, and try to get us as viewers to think about the connections. I think what's interesting about the fact that they're in this exhibition, which was effectively curated by women, is that it's doing something different for these objects than was done in the period that preceded. There are many cartoons talking about aesthetic objects, women collecting aesthetic objects frivolously. They're very silly. They collect the vase because it's pretty, and they have no real interest in collecting it other than its appearance. But what putting it in an exhibition does is it makes collecting a more serious intellectual endeavor, because you have the objects. Yes, some of them did directly connect to the paintings. The catalog identifies the serious information about the object, and women were able to show their own collection, so groups of objects, and show that they were serious collectors, so they knew about the objects that they were collecting, and they were therefore collecting
in a way that has been identified with male models of collecting as a kind of intellectual endeavor. Does that answer your question? That's helped me understanding that. I kind of understand that quite as well that because of the committee as a woman, they want that is no wrong in collecting this object, and it's pretty or because but to make it more serious, to link to the form of art that already established as a fine art. Okay, I will translate into Thai. ถ้าแบบว่าเมื่อกี้อาจารย์แชมป์ฟังอยู่นะถ้าเกิดแบบว่าแปลตกช่วยได้นะคะก็จากคำถามเมื่อสักครู่นี้ถามว่าการจัดแสดงวัตถุคู่กับภาพนะคะคู่กับ portrait เนี่ยในเทศกาล Fair Women เนี่ยมันเป็นเรื่องของ gender มันยิ่งทำให้มันเป็นแบบว่าไงมันเป็น gender identification คือเป็น gender specific สำหรับผู้หญิงหรือเปล่าเนาะก็ถามมีแก้นก็บอกเขาก็คิดถึงเรื่องนี้อยู่แต่ว่าหลังจากที่ได้การไตร่ตรองพิจารณาได้ทำงานเรื่องด้านนี้มานานเนี่ยเขาก็นำมาวิเคราะห์โดยการใช้หลักอันใหญ่อันนึงค่ะด้วยความที่ว่านิทรรศการอันนี้นะคะมันเป็นจัดขึ้นแล้วก็คิวเรตนะพันธรักษ์เนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงดังนั้นคณะกรรมการที่เป็นผู้หญิงล้วนๆเพราะฉะนั้นเขาจึงนำเอาลักษณะหรือว่ากระบวนการหรือพฤติกรรมการสะสมของผู้หญิงที่เคยถูกมองว่าเป็นการสะสมวัตถุแบบยังไงดีแบบไม่ซีเรียสแบบไม่จริงจังแบบสะสมเพราะความงามอย่างเดียวนะสะสมเพราะความงามไม่คือตรงข้ามกับการสะสมของผู้ชายนะคะว่าการสะสมของผู้ชายเนี่ยอันนี้คือมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่อง exhibition culture นิดนึงเพราะว่าการสะสมผู้ชายมันจะถูกมองว่าเป็นเรื่องซีเรียสเป็นเรื่องจริงจังอย่างของผู้หญิงคือเป็นเรื่องตรงกันข้ามกันดังนั้นคอมมิตี้ที่เป็นกรรมการที่เป็นผู้หญิงเหล่านี้เนี่ยจึงได้เอาเรื่องของการสะสมวัตถุของผู้หญิงเนี่ยนำมาจัดแสดงด้วยเพื่อทำให้ในเทศกาลเนาะในพื้นที่เทศกาลในพื้นที่ที่รวมอยู่กับงานจิตรกรรมงานภาพเหมือนที่มันสถาปนาแล้วอะว่ามันเป็นงานชั้นสูงภาพเหมือนที่เป็นภาพวาดเป็นงานชั้นสูงรวมไปถึงว่าบางอย่างชิ้นงานบางวัตถุบางชิ้นนะคะก็มีความเชื่อมโยงกันกับตัวงานเนาะอันนี้ก็คือเรื่องของที่เมื่อกี้บอกว่ามันเป็นเรื่องของการทำให้เข้าใจภาพมากยิ่งขึ้นกับสองคือว่าไอ้การที่ถูกนำมาจัดแสดงคู่กันเหล่านี้ในปัจจุบันเนี่ยนิทรรศการแบบที่เราเห็นที่มันร่วมสมัยเป็นเรื่องปกติธรรมดาละว่าก็จะมีวัตถุจะจัดแสดงคู่กันนะศิลปะแต่ในสมัยศตวรรษที่19เนี่ยมันถือว่ามันก็ค่อนข้างที่จะ break through นิดนึงในการที่จะช่วยให้ผู้ชมได้ทำความเข้าใจการสะสมของผู้หญิงที่เป็นการสะสมแบบจริงจังเนาะแบบที่มีสติปัญญามากยิ่งขึ้นครบถ้วนไหมครบถ้วนครับ I have a kind of follow-up questions and then after that I think I see already two questions. Yeah. So my question is regarding the committee. So it's very interesting, especially like maybe I'm wrong, but the women being presented in the exhibitions, they are mostly model, but not artists, as a painter who paint the work of art. And the other thing that I found is that there's no photographies. So there's just only painting. So it's more, like about the presentation of a new woman than presenting women artists kind of show. In that sense, it's very interesting because it means that the committee is kind of becoming curator before becoming artist. That's very interesting. So yes, so the other question is, so my question is like, can you maybe contextualize this relationship, because we are talking about Britain right now, but then maybe if you can, give more example of like what happened in France, in Germany, in Australia, for example, might be good for us who's like being here. Okay.
Okay, I'll translate myself ครับ ก็คำถามผมนะคือคำถามผมก็คือว่าไอดูนิทรรศการแล้วเนี่ยสิ่งที่เห็นแล้วมันน่าสนใจมากก็คือว่าตัวนิทรรศการเนี่ยไม่ได้โชว์ศิลปินผู้หญิงในฐานะที่เป็นศิลปินที่เป็นจิตรกรนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เห็นในนิทรรศการเนี่ยมันจะเป็นการโชว์ภาพแสดงแทนของผู้หญิงแต่ยังเป็นศิลปินผู้ชายอยู่ที่เป็นผู้ผลิตเนาะอันนี้คือประเด็นแรกอันที่สองก็คือมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าคอมมิตตี้หรือว่ากลุ่มกรรมการกลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มคิวเรเตอร์กลุ่มนี้ผู้หญิงเป็นคิวเรเตอร์ก่อนที่จะเป็นศิลปินด้วยซ้ำนะอันนี้อันแรกครับอันที่สองก็คือว่าก็ไม่เห็นมีแบบไอตัวโฟโตกราฟีหรือว่าภาพถ่ายแล้วก็เลยขอมีแกนให้ช่วยอธิบายว่าแล้วมันไอกระบวนการตรงเนี้ยถ้าเทียบกับในฝรั่งเศสหรือว่าในรอบๆในยุโรปเนี่ยมันเกิดขึ้นพร้อมๆกันหรือเปล่าครับ yes Thank you, Vipash. That's a really good series of comments and questions, and really good observations. I think a couple of things I'll say. First, in relation to just quickly that I've emphasized some particular paintings. There were some by women artists. So Manners, one of the women on the committee, was an artist. And there were some others by Kaufman, for example, Angelica Kaufman. So there were a few, but you're right. As a lone exhibition, it was taken from existing collections that were predominantly formed of male artists, historically anyway. But it's a really interesting point about the context for the exhibition. And I think what I've found in looking around, in a later chapter in the book looks at this kind of wider context, is that this exhibition I think was part of a kind of phenomenon. At this point, women were not directors or curators in public institutions. They were very closed to women. And it's the beginnings of really the professional museum director and the professional curator in the 19th century. So at this point, women were not really involved. But these temporary exhibitions, the blockbuster, I think, provided a way that women could kind of get a foothold into this kind of emerging area of curating exhibitions for women. And so there were exhibitions of women's portraits that women were involved in curating in New York City immediately following this one. In 1894, there was a follow-up in New York. And then there were also exhibitions in Paris of portraits of women in the 1890s as well, with women acting on the committees. And this was followed by a women's exhibition, which happened in 1900 in London. So I think it became part of something that women became involved in. And ultimately, of course, it relates in terms of politics to suffrage. So something else that women were involved in paralleling this were exhibitions dedicated to women getting the vote. So it's also connected, I think, once we get later into 1908, etc., to some of those suffrage. It's in dialogue, I suppose, with the emergence of using exhibitions by women to advocate for the vote. Okay, thank you. ใครจะ translate ให้ผมดี นี่แปลให้ก็ได้ค่ะ ครับ โอเคค่ะก็คือตะกี้ตอบคำถามเมื่อกี้ว่าด้วยเรื่องของบริบทใช่ไหมคะก็คุณมิเกนบอกว่า2 คนในคณะกรรมการที่เป็นผู้หญิงทั้งหมดที่จัดนิทรรศการ Fair Women ขึ้นมาเนี่ยคุณ Manners กับ Kaufman เนี่ยเป็นศิลปินค่ะแต่เนื่องจากเขาไม่ได้มีผลงานจัดแสดงเนาะในงานนั้นเนาะทีนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นนิทรรศการที่เอาผลงานที่มันมีอยู่แล้วแน่นอนว่าในยุคสมัยนั้นนะผลงานส่วนใหญ่ก็คือผู้ชายเป็นคนทำดังนั้นบริบทในยุคนั้นก็คือให้มองว่านิทรรศการ Fair Women เนี่ยค่ะมันเป็นส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์ที่ผู้หญิงเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับแวดวงศิลปะเลยในสถาบันต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็น director เองไม่ว่าจะเป็น curator ก็ตามทีแต่ทีเนี้ยมันเป็นยุคที่เป็นวิธีการหนึ่งแล้วกันที่ผู้หญิงเนี่ยสามารถเข้ามามีจุดยืนนะคะเหมือนกับสร้างแลนด์มาร์คให้กับ
ตัวเองให้กับสิทธิของตัวเองได้ในจุดนั้นแล้วก็ในยุคนั้นสิ่งที่ตามมาหลังจากนิทรรศการ Fair Women นะคะก็คือที่นิวยอร์กปี 1894 มีนิทรรศการเป็นภาพเหมือนผู้หญิงเหมือนกันที่ปารีสช่วงยุคทศวรรษที่ 1890 ก็มีนะคะก็คือนิทรรศการที่ผู้หญิงจัดคล้ายๆกันเลยรูปแบบเดียวกันกับที่จัดที่ลอนดอนแล้วก็ที่ลอนดอนเองก็เกิดขึ้นในช่วงประมาณปี 1900 นะคะแถวทศวรรษนั้นก็มีนิทรรศการเกี่ยวกับผู้หญิงเหมือนกันดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาหลังจากนั้นก็คือเมื่อผู้หญิงเข้ามามีบทบาทตรงนี้เพิ่มขึ้นเนี่ยกลายเป็นว่าจากศิลปะเขาเข้าไปสู่แวดวงของการเมืองละเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยสิ่งที่ผู้หญิงต้องการก็คือสิทธิที่จะได้เลือกตั้งนะคะหรือว่าที่คุณมิเกนเรียกว่าเป็น suffrage ในยุคนั้นก็คือมีการโยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงความสำคัญของบทบาทของผู้หญิงเพิ่มขึ้นค่ะไม่ได้ยินครับอาจารย์เอกครับเปิดไมค์ครับค่ะมีเปิดไมค์โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะคุณอีฟที่ช่วยแปลให้คือตอนนี้เรามีคำถามจากในห้องนะคะ3คำถามก็เดี๋ยวจะอ่านแล้วก็เดี๋ยวแปลแล้วก็ให้แจ้งตอบนะคะโอเคwe have three questions from our audience in Google Meet คำถามแรกนะคะถามว่าอยากทราบว่ามีการต่อต้านอย่างรุนแรงต่อนิทรรศการนี้จากผู้ชายหรือไม่และอยากทราบการตอบโต้ของคณะผู้จัดนิทรรศการทั้งจากการ์ตูนล้อเลียนนิยายสารและทางอื่นด้วยโอเค Our audience want to question that if there are any were there any contestation or the argument about this exhibition from men at all, and they want to see are there any attack from the committee? If there are any reaction from the committee of Fair Women when they say the caricature in either in the periodication in Punch or Moonshine or not? Do you want to, if you asked it first and then English, so now me? Is that okay? Yeah. No, it's not your turn to answer. Sorry. Okay. That's a really good point. So thank you to whomever asked that question. So it's about whether there's any sort of argument about the exhibition, particularly from male writers, male reviewers. And yes, there were. And if I was, because I looked at really right, I haven't really spoken about it here, but right across the press, there were reviews everywhere, including the art journal and the magazine of art, so specific art periodicals, but also all the newspapers and also women's magazines and women's columns. And all of those, the ones written by women, were very positive. And the ones that were more negative were usually the cartoons by male cartoonists, or some of the art critics were somewhat dismissive, such as calling these objects feminine weapons, which I use that quote from Claude Phillips, who was a critic of the period, and art journals would sort of praise the exhibition but also be slightly critical at the same time, undermining its seriousness because it was just about women. So I think, yes, that did exist, although the praise was widespread and clearly it was hugely popular and it was extended and it ran for months and months. Amongst the male critics, there was a certain level of anxiety or critique about it, which I wonder if that was to do with the authority that was being established in the exhibition as much as a critique of the exhibition. But yes, I think that's true. In terms of a response, sadly, I don't think there are any not that I know of, any female cartoonists or writers who did a kind of parallel critique of male visitors to the exhibition or male responses to the exhibition. But certainly the women writers who did respond were very positive about it. And some who were involved in the early women's movement talked about it as being very important because of its representation of women and its representation of modern women. So that some of the women writers really emphasized those aspects that I've teased out. That's coming from them. Right, okay. Thank you very much, Megan. I will translate in Thai now.
ค่ะมีแกนก็ตอบคำถามเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าค่ะแน่นอนว่ามันก็มีการต่อต้านคือมันก็ไม่เชิงว่ารุนแรงในที่นี้คือฟิสิกอลหรือเปล่าก็คือไม่ถึงขนาดนั้นว่าแบบมีการประท้วงอะไรหน้านิทรรศการไหมก็คือว่าก็มีในรูปของแต่ไอเรื่องของการประท้วงเนี่ยคือหรือการต่อต้านก็คือในรูปของการวิพากษ์วิจารณ์นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นเมลคาร์ทูนิสต์เนาะก็คือนักเขียนนักวาดภาพการ์ตูนล้อเลียนในนิตยสารจะเป็นหรือว่าjournal ที่มันเป็นโดยทั่วไปที่มันเป็น art journal ก็ตามรวมไปถึงนักวิจารณ์งานศิลปะก็จะให้การรีวิวในแบบให้การวิจารณ์งานเทศกาลนี้ในแบบที่พยายามที่จะลดด้อยค่าลงเนาะด้อยค่าความจริงจังความเป็นงานเทศกาลของสตรีลงไปส่วนเรื่องของการตอบโต้ของคณะผู้จัดเทศกาลนี้ค่ะเมแกนก็บอกว่าเท่าที่เขาค้นเนี่ยค่ะก็คือว่ามันไม่มี material อะไรนะไม่มีหลักฐานที่ปรากฏให้เห็นว่ามีการตอบโต้ของคณะผู้จัดทำเทศกาลต่อการล้อเลียนของเพศชายของพวกเหล่าบรรดานักเขียนการ์ตูนผู้ชายที่ลงในนิตยสารพันธ์ขีดมูลชายหรือเปล่านะคะแต่ว่าก็มีพลังหญิงด้วยกันที่ช่วยก็คือก็จะมี female critic เนาะก็คือมีนักเขียนผู้หญิงที่ก็ในช่วงศตวรรษที่19ช่วงปลายศตวรรษที่19เนี่ยก็มีอาชีพนี้เกิดขึ้นแล้วก็ได้ช่วยเขียนรีวิวที่เป็นแบบ positive นะช่วยที่เป็นแบบที่สร้างสรรค์แล้วก็ชมเชยว่ามันเป็นเทศกาลที่ช่วยทำให้การนำเสนอภาพของสตรีมันแข็งแรงขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทของสตรีที่เกี่ยวข้องกับงานเทศกาลศิลปะหรือเกี่ยวข้องกับโลกของศิลปะโดยในภาพรวมค่ะ Okay, the second question as well. I will read it in Thai and then translate into English and then over to you. คุณกิติศักดิ์นะคะบอกว่าในตอนท้ายข้อสรุปที่ว่าเทศกาลได้แสดงความเป็นไปได้ในการนำเสนอภาพลักษณ์ของผู้หญิงต่อสังคมในเวลานั้นนะคะคำถามคือตัวเทศกาลมีผลกระทบต่อสังคมในวงกว้างมากแค่ไหนมีข้อมูลตัวไหนที่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงนั้นบ้างหรือไม่หรือเทศกาลเป็นเพียงภาพสะท้อนถึงสังคมที่กำลังเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว Okay, this question is following your conclusion that these exhibitions represent the images of women in that time during the turn of the century. The question is, this exhibition has a wider effect in the society. Is there any wider effect for the society, or is there any data that indicates that there is any difference that happens after the exhibition has been going on, or the exhibition is just a reflection of what is really the changing the social changing at that time, like the new woman that already coincides during that time. Okay, over to you. That's a good question. Thank you for asking it, whoever that was. So it's thinking about whether the exhibition itself has an impact, or whether, in a sense, it's reflecting something that's already going on. And I think my answer would be both. I think it is a reflection of something that's going on within that, particularly within 1894 as a particular period, a particular year that is very contentious in terms of the representation of women. But I think this exhibition helped to posit other kinds of representations of women as intellectual or as important from the past, as well as the present, as being modern, as being new in a way that wasn't the same as the kind of cartoon version, which was mocking this new woman. So I think it did have an impact. In terms of data, it's hard to kind of quantify it because I can't interview people from the time period. But certainly in terms of the press, I think
the response was so wide. It was so widely disseminated in the English press. I mean, because all of these periodicals and newspapers were transmitted around the globe, that it was so widely disseminated that I think it probably did have an impact. And the other answer in that it did was that there were many other exhibitions like it. So as I said, you know, one immediately followed in New York, there was one in Boston, and it also fed into women's exhibitions in the context of the international exhibition and the temporary exhibition. So there was one in Columbia, which preceded the Columbian exhibition, rather, in Chicago in 1893, which immediately preceded it. So I think it's part of that growth in an interest in the representation of women that was also part of gender politics and the changing status of women as independent and as professional. And that was through these kind of modern portraits, I think, because all of those women were independent and professional. Okay, thank you. โอเคตอบนะคะคำตอบก็คือว่าสำหรับตัวมีกันเองเนี่ยเขาคิดว่าก็มันก็มีทั้งสองลักษณะนี้คือว่ามันก็ยังไงดีก็คือส่งผลกระทบต่อวงกว้างในสังคมนะด้วยตัวของนิทรรศการเองหลังจากนั้นเนี่ยคือในปี 1894 ที่ตัวนิทรรศการนี้จัดขึ้นค่ะมันจัดขึ้นในช่วงซัมเมอร์เนาะก็คือช่วงพฤษภาแล้วก็ปกติเราจะต้องจบภายในตุลาแต่วันนี้คือยาวไปจนถึงธันวาคมอันนี้เราเสริมต่อจากที่มีแก้นตอบเนาะอันนี้คือที่เขาอธิบายเป็นในการบรรยายด้วยว่าไอ้การที่มันได้ยืดเนี่ยคือความนิยมของมันไม่ใช่แค่ว่าแบบมันเป็นนิทรรศการแบบที่ไปแล้วสนุกอย่างเดียวแต่แสดงว่ามันช่วยทำให้ผู้ชมเนี่ยได้เข้าใจและมากขึ้นหรือมันมีแบบมันมี impact อ่ะมันมีผลกระทบมากยิ่งขึ้นมันถึงได้จัดต่อไปจนถึงอีก3 เดือนนะคะทั้งในเรื่องของผลกระทบที่ว่าต่อสังคมคือว่าเราก็เห็นในรูปของอาจจะไม่ได้เห็นในแง่ของความเห็นเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะไปสัมภาษณ์คนในปี 1894 ได้แต่ก็คือเราเห็นในแง่ของพวกรีวิวรีวิวนิทรรศการแล้วก็ในภาพล้อของการ์ตูนไม่ว่ามันจะเป็นการ mocking หรือเป็นการล้อเลียนก็ตามแต่ก็มันก็จะเป็นการตอบสนองอย่างหนึ่งต่อนิทรรศการที่มีผลต่อสังคมเนาะถึงได้มีพวกการล้อเลียนนี้ออกมาก็ถือว่ามีการกระจายไปในวงกว้างเพราะหนังสือพิมพ์วารสารพวกนั้นที่การตีพิมพ์แล้วก็เผยแพร่ทั่วประเทศนะคะส่วนเรื่องของว่ามันเป็น reflect หรือเปล่าก็คือเขาก็บอกว่าใช่ก็เป็นการ reflect เหมือนกันคือเป็นการสะท้อนสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วว่าในช่วงทศวรรษที่ 1890 นะคะนอกเหนือจากปี 1894 ที่มีการจัดนิทรรศการ Fair Women แล้วเนี่ยงานใหญ่ๆที่เคยจัดขึ้นก่อนหน้านั้นก็คือปี 1893 Columbian World Fair ที่จัดขึ้นที่ชิคาโกก็ถือว่าเป็น World Fair อันแรกนะเป็นนิทรรศการแบบนานาชาติอันแรกที่มีเซกชันสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะคือ Women's Building นะแล้วก็จัดโดยสตรีล้วนๆเหมือนกันอันนี้เสริมกันอันนี้คือของทางไทยก็ได้ไปจัดนะคะทางจะส่งของไทยก็ส่งไปก็เลยทำให้เราเห็นว่าคือในช่วงทศวรรษที่ 1890 เนี่ยมันได้มีความเคลื่อนไหวของผู้หญิงอยู่แล้วเนาะมันมีการต่อสู้มันมีการสร้างมันมีการทำความเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับการเมืองทางด้านเพศภาวะนะมีการสร้างภาพของทำให้เห็นภาพของผู้หญิงที่ในช่วงเวลานั้นค่ะก็มีผู้หญิงที่เป็น professional คือทำงานนอกบ้านนะคะก็คือ new woman ที่มีความเป็นอิสระคือไม่ได้พึ่งพาแต่ผู้ชายต่อไปนะรวมไปถึงเรื่องของมีการจัดนิทรรศการที่นิวยอร์กก็ที่ปารีสหลังจากการจัด Fair Women ในปี 1894 แล้วนะก็ถือว่ามันก็เป็นก็คือเป็น global phenomenon เหมือนกันคือเป็นปรากฏการณ์ในระดับโลกหลังจากที่ Fair Women จัดขึ้นค่ะโอเค next we have question from Thanavi I will read it Thai first but actually Thanavi asked in English already ธนาวิค่ะก็อาจารย์ธนาวิถามว่าจะให้มีแก้นช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมเกี่ยวกับบทบาทของหอศิลป์ในกรณีนี้ก็คือ Grafton Gallery ที่นอกเหนือจากปี 1894 ซึ่งเพิ่งเปิด
เปิดทำการใหม่ๆเนี่ยเขาก็จัดนิทรรศการอื่นๆอีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี 1910 เนาะจัดนิทรรศการของ Manet and the Post-Impressionists นะว่าทำให้อยากให้ช่วยอธิบายว่านิทรรศการหอศิลป์อันนี้เนี่ยจะเป็นหอศิลป์ที่ทำการสนับสนุนหรือจัดนิทรรศการอะไรที่มันเป็นแบบอวองการ์ดนะแบบหัวก้าวหน้าหรือไม่ But this is easy for me because Tanawi already asked in English. She wants you to explain a bit on the role of the gallery in this case. She understands that the Grafton Gallery also housed an exhibition called Manet and the Post-Impressionists in 1910. Was it a gallery that regularly supported some sort of avant-garde exhibitions? Ooh, well done for knowing that already. Thank you very much. Yes, that's right. The Grafton Gallery is well known for holding this exhibition in 1910. These two, in fact, organized around Impressionism and Post-Impressionism. And yes, I think as a space, which I didn't really talk about, it functions in a really interesting way because it's outside of the Royal Academy. So the Royal Academy is sort of the home of art still in the 19th century, and still today has a summer exhibition that happens just the same. That's really important in the kind of exhibition calendar, the season, as it were. So in operating outside of the Royal Academy, it's a kind of alternative space where other kinds of exhibitions can happen that wouldn't happen in the Royal Academy. And so certainly within the 1890s, doing this kind of thing was completely new. There hadn't been a thematic exhibition dedicated to fair women. In other kinds of spaces, and the Grafton Gallery offered that, and also as a kind of venue, so you could mix this kind of cultural group, which some of whom were avant-garde. Certainly Boldini was considered avant-garde. So that painting I showed you was very much considered right at the edge of kind of portraiture in that period, really radical as a portrait and very contentious when it was shown. So in showing that kind of thing, yes, they're aligning themselves with something that's outside of the Academy and continue to do so. And in fact, there are subsequent Fair Women exhibitions that happen again, 1908, 1909, 1910, and the 1910 version returns to the Grafton Galleries, and it immediately precedes the exhibition you're talking about. So the Fair Women exhibition was followed by Manet and the Post-Impressionists, a later version in 1910. Thank you very much, Megan. ค่ะก็คำถามตอบคำถามเมื่อสักครู่นี้นะคะคือว่าแน่นอนว่า Grafton Gallery เนี่ยคือนอกเหนือจากจัด Fair Women แล้วนะคะก็ยังมีการจัดนิทรรศการอื่นๆที่นำเสนองานแล้วก็เนื้อหาของนิทรรศการเนี่ยที่มันตรงกันข้ามนะเป็นทางเลือกเป็น space เป็นพื้นที่ทางเลือกจาก Royal Academy ที่ก็จะจัดงานนิทรรศการแบบ tradition ในสำหรับสมัยนั้นน่ะก็คืองานในช่วง 19th century งานที่วาดขึ้นโดยศิลปินที่เป็นสมาชิกของ Royal Academy อย่าง Frederick Leighton ที่เราเห็นว่าคือ portrait ผู้หญิงก็จะแบบในสไตล์ตามขนบเนาะแต่อย่างของ Grafton Gallery ที่จัดที่นำเสนอในเทศกาล Fair Women ด้วยอย่างงานของ Boldini ก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะการนำเสนอภาพของผู้หญิงแบบที่มันprovocative แล้วก็ modern กว่างานของศิลปินที่จัดใน Royal Academy แล้วก็ถือเป็น alternative space เป็นพื้นที่ทางเลือกให้กับทั้งตัวศิลปินที่ทำงานแบบสมัยใหม่แล้วก็ให้กับผู้ชมด้วยนะคะตัวของ Grafton Gallery ในนอกเหนือจากจัดงานปี 1894 ตามที่หัวข้อบรรยายแล้วก็ตามคำถามของอาจารย์ธนาวิคือ 1910 เขาก็มีการจัดนิทรรศการหลังจากนั้นเรื่อยมานะคะโดยเฉพาะงานของที่มีการ repeat งานของ Fair Women อีกในปี 1908 1909 แล้วก็จัดในปี 1910 ด้วยโดยจัดขึ้นก่อนหน้าจัดนิทรรศการของโมเน่แล้วก็ Post Impressionist เห็นว่าจัดงานของผู้หญิงแล้วก็ต่อด้วยงานของผู้ชายแต่เป็นงานของผู้ชายแบบที่เป็นแบบ Post Impressionist นั่นคือถือว่า
ร่วมสมัยในสมัยนั้นมีความเป็นสมัยใหม่ Okay we have two more questions ครับมีอันที่เป็นคุณนรินทร์นาถเนาะจะเป็นคำถามพูดหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอจะได้ตามคิวครับอันคุณนรินทร์นาถก่อนเลยไหมคะถามมาได้เลยนะคะครับเดี๋ยวให้ทางโฮสต์เปิดไมค์ให้ Sorry, can you hear me? I'm not so sure about my microphone. Yeah, clearly, yes. Very clearly. Okay, I'm wondering a little bit. It's not really a question, but it's about opinions, really, because I'm interested in pre-Raphaelite at the moment. In terms of pre-Raphaelite women. Yeah, so I just want to know from my own knowledge, is there anything related between pre-Raphaelite and the women's movement during that period? And also, is there any kind, because I remember like William Morris, he's also really support women in Scotland, if I remember, to do, to make the arts of women to become more art rather than craft. I just want to know your question, not your opinion. Thank you very much. Great talk anyway. Do you want to translate that into, have you already said it in Thai? Yeah? Maybe I'll translate in Thai first and then let you answer in English. Thank you. ก็เมื่อสักครู่คุณนรินทร์นาถก็ถามไม่เชิงเป็นคำถามเนาะแต่อยากให้มีแก้นช่วยอธิบายความเห็นเขาหน่อยว่าในอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับส่วนของเฟมินินโดยตรงนะคะแต่คือว่าก็อยู่ในไทม์ไลน์เดียวกันว่ามันก็มี movement ของผู้หญิงก็คือว่าใน pre-Raphaelite นะคะหรือว่าศิลปะก่อน pre-Raphael เนี่ยก็คือมีศิลปินหญิงอยู่ด้วยเนาะมันเกี่ยวข้องอะไรกันกับความเคลื่อนไหวปรากฏการณ์ทางเคลื่อนไหวทางสังคมแล้วก็ทางศิลปะวัฒนธรรมของผู้หญิงในช่วงนั้นหรือเปล่าหรืออย่างในกรณีของ Arts and Craft Movement นะซึ่งมันก็คือก็แบบก็ไม่เชิงสับเซตเนาะแต่ก็คืออยู่ในช่วงเวลาเดียวกันของการสร้างความเคลื่อนไหวปรากฏการณ์ทางด้านงานศิลปะ Arts and Craft Movement ที่นำโดย William Morris เนี่ยก็มีการความพยายามที่จะยกเอาสิ่งที่เคยเรียกว่าแค่เป็นงานฝีมือของผู้หญิงเนี่ยให้เป็นอยู่ในระดับเดียวกับงานศิลปะค่ะก็จะถามความเห็นของพี่แกน Okay, Megan, what do you think about these issues? Really, thank you, Nalana, for your question. Really interesting question, and obviously you already know about the context in terms of the pre-Raphaelites, so that's really useful, I think, in thinking about this too, as another kind of angle. One is to do with the portrait I showed you, for example, Veronica Veronese by Rossetti, but that's one of several pre-Raphaelite works that were in the exhibition. And I suppose one way of thinking about gender and the pre-Raphaelites in relation to this show would be through something like Veronica Veronese, but there are other examples of showing women such as that figure of a woman so accomplished in music, and particularly a violin, which was considered not an appropriate instrument for a woman to play early in the 19th century, and it's really just in the 1890s. So in fact, I found evidence just in this year of people starting to advocate for women playing the violin. So I think it's interesting to think about women as accomplished musicians, perhaps, and readers and writers of music in the context of that work. But in terms of others, there are representations of women, perhaps from myth, as interesting figures in stories that the pre-Raphaelites represent. So that might be a way of thinking about the representation of women as a positive thing in relation to the exhibition. But directly in relation to William Morris, it also does tie in, I think, with the exhibition of decorative art with the arts and crafts movement, which I didn't touch on, but yes, that's very definitely another context, an important context, where at the time there's this interest in not just fine art, so paintings, but also objects and makers of objects. So an emphasis on
women as designers as well as men within the arts and crafts movement. And of course, May Morris, the daughter of William Morris, becomes hugely important and becomes head of, the embroidery in Morris & Co. and kind of takes over from Morris. And becomes involved in kind of debates about women in design. So I think that although that's not directly linked with this exhibition, that is a kind of parallel context that I think it is in dialogue with this kind of connection with women as makers of objects. And some of the works in the exhibition were made by women, and that was written about in the catalogue. So this was embroidered by a woman, or this fan was made, etc. This how things were made, which is tying into some of the debates around the arts and crafts movement, I think. So I think that's a really good point, and I think that is a kind of another context. And some of the collectors. So the collector of fans, for example, who showed a big fan collection, also made fans. So some of the women collectors are also becoming designers and makers. Thank you very much. Very, very useful answer anyway. Thank you so much. ค่ะขอบคุณคุณนลินนาด้วยที่ถามคำถามมานะคะก็จากความเห็นของมีแกนเนาะก็ทำให้เห็นว่าเอาในข้อแรกก่อนเรื่องของราฟาเอลไลท์กลุ่มศิลปินพรีราฟาเอลไลท์เนาะก็ทำงานที่นำเสนอภาพของผู้หญิงในแบบที่มัน positive ในการที่พยายามทำให้เห็นถึงบทบาทของผู้หญิงเนาะเช่นงานในภาพที่มีแกนเอามาให้ดูวันนี้นะคะก็จะมีภาพของ Rossetti ว่าเวโรนิก้าเวโรนิเซ่แต่ว่ามีแกนบอกว่านอกเหนือจากการนำเสนอภาพของผู้หญิงที่เป็นแบบที่การให้สวมบทบาทของตัวละครในงานวรรณกรรมแล้วเนี่ยก็ยังมีภาพยังควรจะพูดถึงเรื่องถึงว่าบทบาทของผู้หญิงในฐานะของศิลปินที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่ศิลปินเขาค่ะนักดนตรีที่ประสบความสำเร็จเพราะว่าในช่วงก่อนหน้าในช่วงต้นศตวรรษที่19เนี่ยยังมีการต่อต้านให้ผู้หญิงเล่นเครื่องดนตรีบางประเภทอยู่ซึ่งนี่คือไวโอลินกับทอมในช่วงศตวรรษที่ปลายศตวรรษที่19ในช่วงทศวรรษที่1890เนี่ยก็จะมีภาพปรากฏภาพของผู้หญิงในฐานะที่เป็นนักดนตรีที่ประสบความสำเร็จนักไวโอลินที่ประสบความสำเร็จส่วนข้อที่ประเด็นที่2ที่ถามเรื่อง Art and Craft Movement เนาะต่อให้มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันกับนิทรรศการนี้ที่นำมาเป็นหัวข้อบรรยายโดยตรงแต่ว่ามันทำให้เห็นถึงบรรยากาศแล้วมันเป็นบริบทที่ขนานกันไปว่าก็มีความพยายามมีการรื้อฟื้นมีการโปรโมทให้งานฝีมือเนี่ยเป็นงานศิลปะมีความสนใจในงานศิลปะมีชื่อของผู้ผลิตงานฝีมือเหล่านี้นะคะที่อย่างเช่นเมย์มอริสก็คือลูกสาวของวิลเลมมอริสเองด้วยเนี่ยก็คือเป็นแบบดีไซเนอร์แล้วก็เป็นผู้ผลิตพวกงานหัตถกรรมแบบที่เป็นระดับงานศิลปะงานอาร์ตอย่างขึ้นมามีความสำคัญอยู่เพราะฉะนั้นไอ้บริบทของ Art and Craft Movement เนี่ยกับตัวเทศกาลมันก็ไปด้วยกันเนาะมันจับมือไปด้วยกันด้วยอย่างในตัวแคตตาล็อกของตัวงานเทศกาลศิลปะเนี่ยที่เขาก็มีการรวบรวมวัตถุแล้วก็บอกด้วยว่าวัตถุชิ้นนั้นเช่นพัดอันนี้เนี่ยผลิตโดยใครผลิตโดยสตรีในฐานะที่เป็นผู้ผลิตงานที่นำมาจัดแสดงทางวัตถุงั้นโดยเนื้อหาของมันเนาะโดยความสำคัญของมันวัตถุเหล่านี้เนี่ยมันเป็นวัตถุที่ถูกยืมมาจากคอลเลกเตอร์นะจากผู้สะสมงานศิลปะซึ่งก็คือเป็นผู้หญิงด้วยนั่นทำให้เราเห็นว่าจากในแคตตาล็อกนี้ exhibition นี้รวมไปถึง Art and Craft ที่มันเกิดขึ้นในโลกภายนอกของตัวนิทรรศการเนี่ยมันทำให้เห็นบทบาทของผู้หญิงในโลกของศิลปะแล้วก็โลกของนิทรรศการได้อย่างชัดเจนนะในช่วงทศวรรษที่1890ที่มันกำลังแบบพวยพุ่งขึ้นนะคะโอเคมีอีก1คำถามจริงๆอีก2คำถามมี2คำถามนะคะน่าจะอีก2คำถามสุดท้ายนะว่าไงคะทาง Facebook ว่ายังไงได้ครับ Facebook ไม่มีอะไรครับ Facebook ไม่มีเนาะโอเค we have last 2 questions for this evening
for your afternoon โอเคคำถามแรกนะคะคุณนงรักถามว่าทำไมพันธรักษ์ถึงเลือกภาพจัดแสดงเพื่อนำเสนอภาพตัวแทนผู้หญิงที่เป็นนักแสดงศิลปินนักเขียนแต่กลับไม่ให้พื้นที่ทางสาธารณะต่อผู้หญิงที่เป็นคนงานแม่บ้านกรรมกรคนชายขอบทั้งที่บุคคลเหล่านั้นให้ภาพการต่อรองอำนาจและการถูกกดทับเช่นกันโอเคYes, question from Nonglak asks that why didn't the curators of the exhibition choose the portraits, or why did the curator choose only the portraits of female that are professional female that are actors, artists, or writer, but glaringly avoided or did not included the portraits of other professional female like workers, and housekeeper, laborers, or other subculture people, because this group has they did have an image of what is called ต่อรองอำนาจ the power contestation negotiation of power negotiation of power and oppressive images of this kind of career, worker, laborers, housekeeper during the turn of the century. They want to know why this group of people didn't have a visual representation in the exhibition as well. That's a really good question. Thank you. And I think the question is around class, which certainly is relevant within this period and much debated. And William Morris, who we've already mentioned, is obviously a key figure. And we are beginning to see some women involved, in fact, in debates around labor and the representation of labor. The reason for the absence of them, why they were not included, I suspect is in part to do with their lack of representation generally. So Vipash asked, made the observation that there are photographs, and in later incarnations there was discussion about including photographs. But in this early one, there aren't photographs, and I think the representation of there is concern for particularly people living in the East End, and many of these women, in fact, were involved in. I already talked about charitable. There was a concert that went on, to raise money for hospitals and things like that, and resident spaces for people to live. In for example, the East End, and galleries that began for people, such as Whitechapel Gallery, that began for residents of the East End of London, which was mainly occupied by people who were working class. However, they weren't really represented in painting, in fine art, in the 1890s as much as they were later in the period. So there are not many. There are some. And you're right, they could have included those few. I can think of, a painting of a flower seller that's 19th century. But I have elsewhere worked on, for example, the Camden Town Group, which operated for a project at the Tate Gallery in London, for a project that looked at the Camden Town Group and the representation of women. And so there you start to see representations in the 1910 period, kind of late, what's called the Edwardian period, representations of working women. And housekeepers, as you mentioned, and you suggested, other kinds of workers. But in the 19th century, there aren't that many. Tissot represents shop women working in shops, but they weren't included in the exhibition. So I suppose there are a couple of examples I can think of that might be included. I think it might be partially to do with the fact that it was a portrait exhibition of named sitters. And so often these representations that we think of from the 19th century, the sitters aren't, if they are included,
They aren't named. It's kind of more of a genre, what we consider genre painting. So it's kind of paintings of everyday life or modern life rather than a portrait, a quote unquote portrait. Does that make sense? So hopefully that kind of answers. So I think it's thinking about representation of women around portraiture more than everyday life. Megan, just to be clear, so there's no portrait of women of color as well. Ethnic minority, there's none of them. I see. Thank you. No, exactly. There's the representation is predominantly European collections, Western European collections that are historically included in the exhibition. So no, I mean the Sarah Bernhardt, the representations of Sarah Bernhardt were very contentious within the 19th century because she was Jewish and she also portrayed Cleopatra, who is obviously in many representations not represented as a white Western sitter. So she, if there's anyone within that period who sort of crosses into those other kinds of representations and is talked about within that context in the 1890s, it's Sarah Bernhardt as an example of the paintings that I've shown and was contentious for that reason. Right. Okay. Thank you. ก็มีการก็ตอบคำถามค่ะว่าคือจริงๆแล้วมันก็ด้วยความที่นิทรรศการอันนี้เนี่ยมันเป็นนิทรรศการหลักๆเลยคือนำเสนอภาพ portrait เนาะที่เป็น fine art ก็คือเป็นงานจิตรกรรมดังนั้นเนี่ยมันก็มีความเป็นคลาสมาแล้วละอย่างหนึ่งนะความเป็นชนชั้นมาแล้วอย่างหนึ่งในการที่ว่าจิตรกรรมมันคือ fine art เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะจำกัดวงอยู่ว่าการที่ผู้ที่เป็นแบบนะหรือว่า sitter เนี่ยก็ต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นที่รับรู้กันในสังคมอย่างน้อยสุดก็คือว่ามีชื่อเสียงพอที่ศิลปินจะไปขอติดต่อวาดภาพหรือเป็นคนที่มีเงินมีฐานะทางสังคมที่จะให้ศิลปินวาดภาพตัวเองเป็นภาพ portrait ได้แล้วนำมาจัดแสดงในงานนี้ดังนั้นเนี่ยมันก็exclude มันก็ทำให้ภาพของคนที่เป็นคนชายขอบหรือว่าคนที่ทำงานเป็นแรงงานเป็น worker ต่างๆเนี่ยมันถูกจำกัดลงไปโดยปริยายนะคะแต่ถามว่านอกเหนือจากเทศกาลนี้แล้วเนี่ยมันก็มีพื้นที่ให้กับการนำเสนอภาพของกลุ่มคนชายขอบกลุ่มแรงงานที่มีเรื่องของการถูกกดทับเช่นกันนะคะอย่างวิลเลียม มอริสเอาจริงก็คือใน Art and Craft Movement เนี่ยก็คือเป็นคนที่ช่วยเหลือพวกคนที่เป็นแรงงานนะก็คือคนที่เป็นผู้ผลิตวัตถุอะไรต่างๆนะคะนอกเหนือจากนั้นก็จะมีจริงๆมันก็มีภาพถ่ายของคนใน East End เนาะก็ East End ก็คือย่านที่เป็นย่านชนชั้นแรงงานของลอนดอนในช่วงศตวรรษที่19นะคะอย่างในแถบไวท์ชาเปลก็มีไวท์ชาเปลมีการจัดตั้งไวท์ชาเปลแกลเลอรี่ขึ้นมาและนำเสนอภาพถ่ายของเหล่าบรรดาคนชนชั้นแรงงานอะไรเหล่านี้จริงๆมันก็มีภาพถ่ายอย่างที่อาจารย์แชมป์ก็จะเกี่ยวกับที่อาจารย์แชมป์ถามไปในการถามก่อนหน้านี้เหมือนกันว่าคือนิทรรศการนี้ไม่มีภาพถ่ายเนาะคือมีแต่ portrait painting ค่ะคือถ้าเขารวมภาพถ่ายเนี่ยก็จะเห็นภาพของผู้หญิงที่เป็นทำงานอื่นๆมากยิ่งขึ้นนะที่ทำงานที่เป็นทำงานแบบใช้แรงงานทำงานบริการมากขึ้นเพราะว่ามันก็มีภาพถ่ายเช่นของจอห์นทอมสันภาพถ่ายflower girl ภาพถ่ายของ labor ที่ท่าเรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะนอกจากนั้นก็จะยังมีกลุ่มที่จะเป็นCamden Town Group เนาะที่เป็นโปรเจกต์ของ Tate Gallery แต่ว่ามันก็เป็นงานเป็น movement ความเคลื่อนไหวที่เลทกว่าในสมัยที่ exhibition นี้จัดนะคะก็คือในช่วง Edwardian และคือ 1910 คือ 1890 เนี่ยมันก็มีแต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นภาพถ่ายแต่พอ 1910 เราจะเริ่มเห็นเป็นที่เป็น visual representation ของกลุ่มชนชั้นแรงงานหรือภาพ genre painting นะคะก็คือภาพที่นำเสนอในชีวิตแบบในชีวิตประจำวันของคนก็จะเห็นภาพคนทำงานภาพของคนที่ใช้ชีวิตในเมืองโดยทั่วๆไปนะคะอย่างในงานของ Camden Town Group อันนี้
หรือว่าภาพของกิจกรรมของชิโซมีช็อปวูแมนช็อปเกิร์ลอะไรพวกนี้นะคะเนี่ยก็มีค่ะแล้วก็มีนอกเหนือจากคำถามที่คุณนงรักถามก็มีของอาจารย์แชมป์ก็ให้มีกันช่วยอธิบายให้ละเอียดว่าในงานนี้ก็คือว่าไม่มีภาพของคนผิวดำใช่ไหมคนใช้ของก็คือไม่มีโดยหลักๆไม่มีแต่ถ้าจะมีถ้าเราจะมองให้มีเนี่ยก็คือมีเหมือนกันก็คืออย่างตัวอย่างคือซาร่าเบอร์นฮาร์ดที่เป็นactor เป็นนักแสดงเนาะเป็นนักแสดงแล้วก็เป็นนักเดินทางด้วยก็ถือว่าเป็น new woman แบบว่าตัวแม่คนหนึ่งแต่ว่าซาร่าเบอร์นฮาร์ดเนี่ยคือเป็นยิวและเป็นยิวที่ในสายตาของคนยุโรปของคนผิวขาวคนอังกฤษเนี่ยแม้ว่าเขาจะมีชื่อเสียงในฐานะดาราแต่เขาก็เป็นดีอาร์เตอร์นะเป็นคนอื่นคือไม่ใช่คนผิวขาวไม่ถูกพรีเซนต์ในฐานะคนผิวขาวและยังที่สำคัญก็คือที่มันสร้างความการพูดคุยได้การถกเถียงได้อย่างมากคือว่าเขารับบทบาทเป็นเครือพัตตาด้วยนะก็คือมีภาพของความเป็นอื่นและภาพของเครือพัตตาคือเป็นหนึ่งในฟาฟาทาวเหมือนกันคือเป็นผู้หญิงที่มีเล่ห์กลนะคะในงานในประวัติศาสตร์แล้วก็งานวรรณกรรมนะอย่างถ้าจะมองว่าแฟร์วิเมนมีภาพของคนอื่นไหมคนชายขอบไหมก็อย่างน้อยก็จะมีซาร่าเบอร์นฮาร์ดในฐานะที่เป็นยิวก็นำเสนอภาพของ Oriental Woman ก็คือเครือพัตตาokay the last one มีของที่ขอจันทนาวิทย์นิดนึงอะไรthere's another opinion from Tanavi that related to our latest question. It says that in contrast to the absence of a representation of women of colors by female painters, plenty of paintings of women of colors were made by male Orientalist painters, but that would be another topic, I presume. Sorry, okay. Yeah, it's just the added opinion that yes, that actually as a painting of women of color, but as we know that the painter are male artists and the Orientalist painter during the Orientalist painting. ค่ะก็อาจารย์ธนวีก็เสริมมานะคะว่าต่อให้มันไม่มีตรงกันข้ามกับการที่ไม่มีภาพนำเสนอภาพของผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงผิวสีเนาะโดยศิลปินที่เป็นผู้หญิงก็จริงแต่ว่ามันก็ไอรอนิกเนาะมันก็จริงแล้วมันก็คือว่ามันก็มีแต่ว่าและโดยส่วนใหญ่โดยศิลปินเพศชายเป็นศิลปินที่เราเรียกว่าเป็น Orientalist painter Orientalist artist ก็คือทำงานแบบภาษาไทยอะไรนะบุรพานิยมเนาะค่ะก็ขอบคุณอาจารย์ธนาวีที่ช่วยเสริมขึ้นมานะคะ Okay, our last questions for our webinar today. Okay, I will translate in Thai first because Kun Tamunwan asked in English. Give me a moment. As the question became unanswered. Okay. เดี๋ยวจะแปลเป็นภาษาไทยนิดนึงก่อนนะคะมีคำถามมานะคะว่าในช่วงเวลาที่นิทรรศการอันนี้เนี่ยถูกจัดขึ้นเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์อันใหญ่อันนึงในช่วงเวลาที่เกิดกระบวนการเรียกร้องสิทธิสตรีในการโหวตในการเลือกตั้งนะคะเรียกว่าเป็น suffrage เนี่ยเขาก็ถามนี้กันว่ามันถือว่าเป็นหนึ่งในการเปลี่ยนถ่ายอย่างหนึ่งหรือเปล่าการเปลี่ยนอย่างหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงอำนาจที่มีในเรื่องของการความสัมพันธ์ในเชิงอำนาจที่มันเปลี่ยนแปลงไประหว่างหญิงและชายผ่านการผ่านกิจกรรมอะไรเหล่านี้เนี่ยที่มันอยู่ภายใต้ทุนนิยมแบบ
จะชอบหรือภาษาไทยอยู่ในแบบปีตาพิตาตายเนาะแบบปีตานิยมในยุโรปหรือว่ามันยังเป็นหัวข้อที่ยังสามารถที่จะถกเถียงกันได้อยู่ของในเรื่องของการเมืองเชิงเพศภาวะที่เรายังไม่สามารถหาคำตอบได้ณตอนนี้เนาะหรือว่าไม่ว่าจะถามในช่วงเวลาใดก็ตาม Okay, there's a question. As the exhibition became a major phenomenon during the suffrage movement, do you think it's also one of the transitions which changed power relations between men and women through their discursive practices under the patriarchal capitalism in Europe, or is just a debatable topic of gender politics that we might not have an absolute answer for it at all? Sorry, Sudha, can you give me the last bit of it again? Okay. The whole question or just the last one? Well, I think I've got it about just maybe repeat it. I was trying to write as you were talking. Sorry. All right, okay. They asked that as the exhibition became a major phenomenon during the suffrage moment, do you think it's also one of the transition which changed power relations between men and women through their discursive practices under the patriarchal capitalism in Europe, or it's just a debatable topic of gender politics that we might not have an absolute answer for it at all? Okay, right. Thank you very much. That's a really good question and kind of gets to the kind of key debate, I think, about the later incarnations in particular. I think it is something that becomes this kind of representation of women through portraiture becomes very important in the suffrage movement. It becomes a way where you can show a way to show women as accomplished, as professional, as educated. So it becomes a way of showing women who attended universities, and started to get degrees in some places, not Oxford and Cambridge, but in other places. Or women who were succeeding in medicine, etc. So the representation through portraiture became very important for the suffrage movement. And I think as it is a kind of, I think transition is a very good word. It is a kind of period of transition that this exhibition fits into. As I said, it's temporary, it's a lone exhibition, so it's not within the big public institutions, it's not being held in the National Gallery, for example. And likewise, suffrage exhibitions tend to be held as they come to the fore in temporary spaces, such as the Prince Regent's skating rink, for example. So women's exhibitions associated with suffrage similarly become a kind of temporary phenomenon. So I think it is part of women perhaps gaining authority in the cultural sphere as kind of curators or organizers of exhibitions, but also as exemplars through representations. But it's certainly not a complete shift because this isn't happening in public institutions. It's all temporary spaces. So I think it's very much still a kind of period of transition, as you say, of debate and dialogue. And there are many, I've just shown you some cartoons from 1894, but there are many cartoons mocking the representation of women that continue right the way through and really, take off again around suffrage protest in 1908, 1909, 1910, in response to the mass demonstrations and marches, etc. So I think it's part of that kind of shift, but it's beginning to reflect changes in culture, but also in politics around women's rights. But of course, women don't get the vote until, quite a bit later, another decade even later after, or more after the later Fair Women exhibitions. And the later versions, in fact, are not so explicitly political, I would say, or so all of these exhibitions are kind of not explicitly
advocating for the vote, or for example, even in 1894, although I think they are kind of responding to gender politics, it's not in a kind of really demonstrative way, such as the militant suffrage movement, which emerges much later, and even the later versions are removed from that kind of militancy. So it's this kind of it's more mainstream, although it's not mainstream, involvement of women in culture and also in politics, but not in a kind of militant way for the most part, although some become involved in the more militant wing of the women's movement in the later period, in the 1910 kind of period. Does that, I don't know if that completely answers your question. And certainly, I mean, even today, if we're talking about a kind of shift in terms of directors, you know, the majority of the directors of institutions in London, of art institutions, are male. And many of the commercial galleries, which this might fit into that kind of realm, there's still, you know, the Guerrilla Girls. I don't know if you've heard of the Guerrilla Girls, who come out of New York, you know, recently had a show at the Whitechapel and still argued that, you know, the representation of women, people of color, in dealers and in galleries, and in positions of power is still predominantly male and white. So I think we could still say we're in transition. Yeah. Right. Okay, thank you very much ตอบคำถามนะคะว่าความเห็นของมีแก้เรื่องเกี่ยวกับ exhibition นิทรรศการนี้กับในฐานะกับความเคลื่อนไหวของการเรียกร้องสิทธิสตรีในการเลือกตั้งเนาะก็ยังถือว่ามันก็เป็น transition เนาะมันเป็นการเปลี่ยนผ่านนะใช้คำนี้ได้ไหมเปลี่ยนผ่านการถ่ายเทได้อย่างหนึ่งนะแล้วยังคงเป็นถึงปัจจุบันแต่ก่อนน่าจะถึงปัจจุบันนะก็ถือว่าไอตัวนิทรรศการอันนี้เนี่ยค่ะด้วยความที่มันเป็น temporary มันเป็นแบบชั่วคราวนิทรรศการแบบเป็นการยืมงานมาจัดยืม portrait มาจัดมันยังไม่ใช่แบบนิทรรศการยังไม่ตัวนิทรรศการเนี้ยหรือว่าตัวหอศิลป์อันนี้เนี่ยคือมันไม่ได้จัดแสดงภาพเหมือนของผู้หญิงที่เป็น new woman เป็น modern woman อย่างถาวรเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงยังไม่ใช่สิ่งที่ถูกสถาปนาเป็นองค์กรอย่างที่เป็นแบบองค์กรสาธารณะที่มันจัดแสดงอย่างเช่นคือ National Gallery อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า Royal Academy อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นในแง่ของความเข้มข้นของมันในเรื่องของการต่อสู้เรื่องของ gender politics มันอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากนักแม้ว่ามันจะมีเรื่องของบทของการต่อสู้ทางการเมืองของผู้หญิงแต่ว่าตัว exhibition ตัวนิทรรศการมันเป็นในเชิงแบบกระแสนิยมที่เป็นกระแสหลักเนาะ mainstream มากกว่าต้องการที่จะบ่งชี้ถึงบทบาทของผู้หญิงในเชิงวัฒนธรรมในเชิงศิลปะวัฒนธรรมแต่ก็มีแต่เรื่อง gender politics นิดๆนะแต่ว่ามันก็ไม่เชิงว่าเป็นแบบถ้าเทียบความเข้มข้นของการต่อสู้ของเหล่าบรรดา suffragettes เนี่ยมันน้อยกว่ามากแล้วเราจะเห็นว่าในกลุ่ม suffragette เนี่ยเขาจะมีที่เป็นทหารเป็นนักสู้นะและเป็น militant wings ที่แบบเป็นตัวอย่างที่ชัดมากๆก็คือว่ามีการประท้วงมีการทำลายข้าวของเคสหนึ่งก็คือมีการทำอะไรนะกรีดรูปเหมือนของไม่ใช่รูปเหมือนเพราะรูป painting จำชื่อไม่ได้ของศิลปินที่เป็นสเปนเนาะเดี๋ยวก่อนตอนนี้คือนึกชื่อไม่ออกนะก็เป็นมีลักษณะแบบนั้นคือมีเรื่องของแบบที่เป็นdemonstration เนาะการประท้วงที่รุนแรงของ militant wing แต่ว่าตัวนิทรรศการอันนี้เนี่ยคือไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นนะแต่ถามว่า ในแง่ของความสัมพันธ์นี้นะถ้าเราพูดถึงในเชิงของ material นะในเชิงของภาพเหมือนที่นำเสนอภาพของผู้หญิงเนี่ยก็ถือว่ามีความสำคัญนะมีความสำคัญต่อกลุ่มนี้เหมือนกันกับกลุ่ม suffrage เหมือนกันนะว่าเขาก็ใช้ภาพเหมือนผู้หญิงนะอาจจะเป็นทั้งที่เป็น portrait คือตัวของอย่างผ
ผู้นำของ suffrage คือ Emmeline Pankhurst เนี่ยก็เป็นแบบวาดภาพเป็นแบบให้กับ portrait ปัจจุบันนี้ภาพของ Emmeline Pankhurst ก็อยู่ที่ National Portrait Gallery ที่ลอนดอนกันอันนี้เพิ่มเติมขึ้นมาค่ะเพิ่มเติมจากที่มีแกนเขาพูดขึ้นมาเนาะมันก็ถือว่ามันก็มีเรื่องของในแง่ของความสัมพันธ์ของ exhibition คือก็ไม่รู้ว่าจะตอบคำถามได้อย่างตรงไปตรงมากับคำถามอันนี้ที่มันน่าสนใจมากๆนะจริงๆแล้วนะคะได้ 100% หรือเปล่าแต่ถามว่าแบบนับจาก 1894 ที่มี Fair Women เนาะมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังเห็นความไม่สมดุลของบทบาทของผู้หญิงในโลกศิลปะและโลกนิทรรศการอยู่เห็นว่าใน Art Gallery หรือพิพิธภัณฑ์สถาน Director ผู้บริการหัวหน้าพันธรักษ์ส่วนใหญ่ก็ยังอันนี้พูดถึงในยุโรปนะก็ยังเป็น white male อยู่เนาะยังเป็นชายผิวขาวเป็นหลักบทบาทของผู้หญิงน้อยมากที่จะเป็นพันธรักษ์ถ้ามีขึ้นมาก็มักจะถูกมีการวิพากษ์วิจารณ์อะไรบางอย่างอยู่นะคะนี่มันถือว่าในปัจจุบันนี้เราก็ยังเป็น transition อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านยังไม่เห็นความสมดุลนี้นะคะOkay, that is the last question for today. อาจารย์วิพากษ์มีอะไรจะครับขอบคุณครับเอาไงดีผมประชาสัมพันธ์แล้วกันก็เดี๋ยวขอบคุณมีแกนก่อนก็ได้ครับให้อาจารย์เอกโอเคผมเดี๋ยวตามไปให้อาจารย์เอกทำก่อน We're discussing that how we're gonna conclude this webinar because this is our first webinar that we organize ourselves. So we are the Department of Art History. First of all, we would like to thank Megan Clark very much to give the fascinating lecture for today. Discuss and afterward and give up about the discussions, whether it's directly linked with the lecture or maybe some kind of related context. So thank you very much for today. And then I will pass the floor to Vipa. Yeah, yes, thank you. Thank you, Megan, and thank you, Exuda, as well, for this also lecture, but conversation, I guess. Yeah, it's been a while that I have seen something like this. And, well, maybe it's part of the COVID situation as well that we got to do this like as a webinar for the first time for the departments. So there's some confusions at first, technical difficulties that we, comes to the end. So thank you. I'll just make a little announcement about next time, and then I think we are done. ครับก็ขอบคุณผู้บรรยายนะครับแล้วก็ผู้ดำเนินรายการนะฮะก็อาจจะคุกคักนิดนึงครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ทำก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นในความโชคร้ายเนอะมันก็เป็นโอกาสที่ได้เชิญนะฮะผู้บรรยายจากหลายๆประเทศนะครับมามีโอกาสมาให้เราฟังนะครับก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีอะไรที่ขลุกขลักนิดหน่อยนะครับมีคอมเมนต์อะไรต่างๆสามารถที่จะติดต่อนะฮะหรือว่าทางคอมเมนต์มาด้วยกันได้นะครับผมขอสุดท้ายประชาสัมพันธ์นิดเดียวว่าอาทิตย์หน้าเรามีอีก1ทอล์กนะฮะของปีนี้นะครับแล้วเดี๋ยวคิดว่าโครงการนี้ก็จะดำเนินต่อไปนะฮะก็เดี๋ยวยังไงลองดูประมาณปลายปีซึ่งมันเป็นปลายปีมันก็จะมีน่าจะเป็นอีกกลุ่มนึงนะครับอีก1ซีรีส์นะฮะอาทิตย์หน้านะครับเป็นตัวบรรยายนะฮะชื่อว่าจากเกาะทางใต้นะครับสู่เรื่องเล่าที่ซ่อนเร้นการแลกเปลี่ยนทางศิลปะระหว่างไต้หวันกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับthe next lecture next week is titled From the Southern Islands to the Hidden Narrative the Artistic Exchange between Taiwan and Southeast Asia นะฮะโดยคุณโนบุโอะทาคาโมรินะฮะlecture by โนบุโอะทาคาโมริแล้วก็ดำเนินรายการโดยนะฮะอาจารย์ธนาวิโชติประดิษฐ์นะครับ and moderate by ธนาวิโชติประดิษฐ์ another faculty member of the department so please stay tuned นะครับก็เหมือนเดิมนะฮะถ้าเกิดว่าต้องการจะอยู่ใน Google Meet ก็ต้องการจะเข้าร่วมทาง Google Meet นะครับเราก็มีตัว
รีจิสเตอร์ให้ทางเพจนะครับแล้วก็สามารถดูได้ในทาง Facebook Live เหมือนเดิมนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณมากครับ so thank you very much everyone have a good night Thank you ขอบคุณค่ะ ครับ Thank you very much, Megan. Oh, thank you. Thank you. Really wonderful. Thank you also for translation, and thank you, Vipash. It really was really great, and thank you to all the wonderful questions as well. Really good. Lots of thought-provoking. Really enjoyed it. Really enjoyed Thank hearing from you. people. Thank you.